เช้านะครับคนที่เกิดตามปีนักกษัตริย์ราศีปีชวดคือหนูทศพรเริ่มตั้งแต่7 โมงเช้านะครับเจอนะแล้วก็ท่านใดจะทำบุญร่วมแสดงบูชากันเทศปัจจัยปักได้2 จุดหนึ่งคือกลางพระวิหารอีกจุดหนึ่งบูชาใส่ตามนักกษัตริย์ราศีปีเกิดของท่านเรียงลำดับไปตั้งแต่ชั่วฉลูขานทองมะเสงวอกลากาจอมุนนะครับเชิญได้เลยเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วก่อนมาในวัดโลกมนลีแล้วจะบูชาโคมช่วงนี้เป็นประเพณียี่เปงบูชาโคมแขวนนะครับบูชาในลานพระธาตุเจดีย์ก็มาบูชาได้เจ้าหน้าที่นะครับอำนวยการไปบูชาได้นะครับเป็นเชิญเลยตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงเย็นหรือว่า16 นาฬิกาโดยประมาณนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแล้วเป็นคนไทยก็ดีคนต่างชาติก็ดีนะครับถ้ามีไกด์มาก็แนะนำว่าช่วงนี้เป็นประเพณีสื่อสารประเพณีเดินยี่เปงนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเราช่วยกันนะครับวัดโลกโมลีเป็นวัดเก่าวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เป็นวัดสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่อีกวัดหนึ่งตั้งอยู่หัวเมืองเชียงใหม่ใกล้กับประตูช้างเผือกวัดนี้มีความสำคัญมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลอดีตมหากษัตริย์ธิราชมาก่อร่างสร้างอย่างเช่นองค์พระบรมธาตุเป็นต้นแล้ววันนี้เป็นงานสืบสารประเพณีบูชากันเทศสืบสารเสริมบารมีราศีประจำปีเกิดเนื่องในโอกาสประเพณีตั้งเทศมหาชาติณอารามวัดโลกโมลีตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่26วันนี้ก็เริ่มวันที่26ตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไปวันพรุ่งนี้วันที่27พฤศจิกายนจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านใดเกิดตามปีนักกษัตริย์ราศีไล่ไปตั้งแต่ชวดฉลูขานทองมะโรงมะเสงมะเมียมะเมวอกลากาจอกุลนะครับทศพร19 พระคาถาวันพรุ่งนี้จะเริ่มเทศ7 โมงเช้าพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุสีจอมทองพิมพ์ปานวันพรุ่งนี้จะเริ่มเวลาประมาณ8 โมงคือคนเกิดปีวัวคนเกิดปีขานนการ209 พระคาถาจะเริ่มสวดเวลาเทศเวลาประมาณ9 โมงเช้าวันนประเวทจะเริ่มเทศเทศนาธรรม10 โมงคนเกิดปีกระต่ายนะครับวันนประเวทคือปีกระต่ายหลังจากนั้นชูโชคปีมะงูใหญ่มะโรงเริ่มเวลาประมาณ11 นาฬิกานะครับมะเสงงูน้อยจุลปน35 พระคาถานะครับคนเกิดปีงูน้อยเริ่มในเวลาประมาณเที่ยง12 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็มหาปนคนเกิดปีม้าเริ่มเวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นมหาปนคนเกิดปีแพะกุมารบัน101 พระคาถาเวลาเทศบ่าย2 โมงเป็นต้นไปหลังจากนั้นบ่าย 3มัดสีปีวอกนะครับคนเกิดปีละกาเกิดปีวอกคือลิงนะครับมัดสี90 พระคาถาคนเกิดไก่คนเกิดปีไก่สักบัน16 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาคนเกิดปีหมามหาราช17 นาฬิกานะครับหรือว่า1 ทุ่ม18 นาฬิกาชักกษัตริย์ปีกุลหมูช้าง19 นาฬิการวมชะตาราศีปีเกิดนะครับนครกันหลังจากนั้น2 ทุ่มพรุ่งนี้ประเพณียี่เปงสืบสานประเพณีบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีวันพรุ่งจะแสดงพระธรรมเทศนาก็เริ่มเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นคณะสัตยาทุกท่านเดินทางมาแล้วเจอนะครับไหว้สาเทวบุตรเทวดาเทพาหักเสือวัดเสือวาเสือบ้าน
เทวดาทั้งหลายวันนี้จะจุ่มนุมเนอพ่อแม่ศรัทธาที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ดีเดินทางเข้ามาแล้วขณะนี้ก็เวลาประมาณ 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นก็ลำดับลำดามาแล้วในช่วงหนึ่งนะครับจะเริ่มเวลาประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาเรียนเจอเนออยู่ตั้งร่มเข้ามาถ่ายรูปก็ดีเข้ามาชมเข้ามาเที่ยวมาปูชาขึ้นมากราบบารมีองค์พระพุทธรูปก่อนนะครับเชิญนะครับเชิญเลยท่านใดปูชากันเทศกันธรรมจตุปัจจัยก็เอาใส่ในขันก็ได้เอาใส่ที่ต้นปักสตังก็ได้ปูชาเกิดปีไหนใส่ปีนั้นนะครับ
คณะศรัทธาตอนนี้ก็เวลาช่วงมา4 โมงแมลง5 โมงเย็นโดยกำหนดการเขียนไว้จะได้มีการแสดงพระธรรมเทศนาสืบไปนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธานักท่องเที่ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางเข้ามาแล้วส่วนด้านล่างลานพระธาตุเจ้าเจดีย์ก็มีการบูชาโคมแขวนบูชายังองค์พระบรมธาตุวัดโลกโมลีแล้วก็บนวิหารหลวงตั้งเครื่องสืบชะตาหลวงนะครับตั้งเครื่องสืบชะตาหลวงไว้ท่านใดที่จะบูชานักกษัตริย์ราศีปีเกิดเชิญได้มาบูชาได้จตุปัจจัยก็ใส่ในก๋วยที่เปิ้นตั้งบูชาตามวันเกิดได้นะครับอยู่ข้างวิหารหลวงเชิญได้เลยหรือว่าจะปักต้นกลางวิหารก็ได้เชิญครับเชิญเลยแล้ววันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ7 โมงคนเกิดปีวัวหิมพานต์9 โมงปีขานทานกัน10 โมงวันอปเวทคนเกิดปีกระต่ายนะครับ11 นาฬิกาปีมะโรงงูใหญ่ปีองาเทศทำชูชกจุลปนเริ่ม12 นาฬิกาคือเที่ยงคนเกิดปีมะเสงงูน้อยอันนี้เป็นธรรมชื่อบูชาปีเกิดเพราะฉะนั้นเจิญได้วันพวกคนไหนเกิดปีไหนก็เจิญบ่ายโมงตรงมหาปนคนเกิดปีม้านะครับกุมารบันบ่าย 2ปีแพะคนเกิดปีวอกกันทำชื่อธรรมสีเริ่มเวลาบ่าย 3 โมง 30แล้วก็4 โมงเช้าสักกบาลปีละกาไก่ปีหมาทำชื่อมหาราชเริ่มเวลาประมาณ5 โมงเย็นนาฬิกาชักกษัตริย์ปีกุลหมู่จ้างเริ่มมาไป6 โมงเย็น1 ทุ่มนครกันเพราะฉะนั้นวันพวกใครไปได้มาเจ้ามาแมลงกำเดียวก็ได้1 ทุ่มนครกันนี่รวมชะตาปีเกิดกู้ปีแล้วก็2 ทุ่มอานิสงส์ถางประทีปเตือนนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ตีเด้งบอกกล่าวยกยอเทวดามวัดโลกโมลีนะครับสืบไปท่านใดจะบูชาโคมไปบูชาในลานพระบรมธาตุเลยเชิญได้นะครับอันนี้กำหนดการแล้ววันนี้เดี๋ยวเริ่มเวลาประมาณ5 โมงแมลงมาลายเกา6 โมงมาลายปายกระถาปัน2 ทุ่ม3 ทุ่มอานิสงส์มเวสสันดรชาดกนะครับเชิญครับ
ศรัทธาที่เข้ามาแอลในอารามวัดโลกโมลีขณะนี้ก่อนล่องลุมาเวลา4 โมงครึ่งเดี๋ยวได้เวลาประมาณ5 โมงโดยก็จะมีพิธีแสดงพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกสำหรับในช่วงเย็นนี้เริ่มตั้งแต่เวลากำหนดคร่าวๆก็คือ5 โมงเย็นแสดงธรรมกันแรกก็คือมาลัยเก้า2มาลัยป่าย3คาถาปัน4มหาเวสสันดรชาดกอานิสงส์เพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาเรามาแล้วก็เรียนเจอเนอร์ขึ้นมาบนวิหารได้คนใดจะบูชาธรรมเอาปัจจัยเสียบที่ต้นนั้นนะครับบูชาธรรมได้คนใดจะบูชาจะตาปีเกิดเอาปัจจัยเนบที่ต้นปีเกิดชวดฉลูขานเพาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุลไปบูชาได้พ่อแม่ผู้ศรัทธาก็อธิษฐานเอานะเกิดปีไหนบูชาจะตาปีนั้นลำดับลำดาไล่ไปก็มีชวดฉลูขานเพาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุลนะครับเพราะฉะนั้นบูชาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอาทิกัลยาณังงามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยาณังงามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานกัลยาณังงามในที่สุดก็คือปัญญาเพราะฉะนั้นนบไว้นบสาอังการลัทนายกเอาคุณแห่งพระพุทธเจ้าคุณแห่งพระสัทธรรมคุณแห่งพระสังฆามาเป็นเก้ามาเป็นประธานเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาท่านใดจะบูชานักกษัตริย์ราศีเจิญได้นะครับเราเจิญได้พ่อแม่ศรัทธาที่อยู่ตังลุ่มเข้ามาในควงแก้วอารามวัดโลกโมลีเชิญเข้ามาแล้วก็เรียนเชิญไปที่ลานพระธาตุเจ้าเจดีย์ไปบูชาโคมเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วเอาไปแขวนสักการะบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีสักการะองค์พระบรมธาตุอารามวัดโลกโมลีเพื่อเป็นมังคละเป็นมงคลขอมงคลในจักรวาลมงคลในโลกบังเกิดขึ้นกับพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนนะครับเชิญนะครับท่านใดจะร่วมทำบุญทำกุศลเชิญเลยครับผมเชิญคนใดจะบันทึกภาพมาบันทึกภาพตั้งหน้าได้เลยนะเวลายังมีช่วงนี้มีเวลาบันทึกภาพก่อนนะครับถ่ายรูปบันทึกภาพแล้วตะกี้เดินทางผ่านไปผ่านมาก็เห็นนักท่องเที่ยวช่วงนี้นิยมแต่งชุดไทยนะครับรักษาขนบธรรมเนียมแบบแผนไทยชุดเมืองชุดไทยเจิญนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวคนจีนก็ดีคนต่างชาติก็ดีเชิญครับเชิญได้เลยมาได้เลยในเวลาประมาณ5 โมงเย็นก็จะเริ่มไหว้พระหับศีลนะครับจุดเทียนส่องธรรมจุดเทียนบูชากันเทศนะครับสืบไปคนใดจะบูชาธรรมก็ปัจจัยมาเน็บเอามาใส่เอามาปักต้นกลางวิหารหลวงคนใดจะบูชาเจ้าตาปีเกิดก็ใส่ต้นข้างวิหารหลวงได้เชิญเลยนะครับช่วยกันวันนี้มีการแสดงพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกนะครับอารามวัดโลกโมลีตั้งแต่ฟื้นวัดโลกโมลีมาเลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มามีความดำริว่าประเพณีของเฮาจังหวัดเชียงใหม่เรามีเยอะและประเพณีหนึ่งที่ควรอนุรักษ์รักษาไว้คือตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติมหาเวสสันตระนะครับชาดกหรือว่าตั้งธรรมหลวงเป็นของกู้บ้านกู้เมืองกับคนเมืองเชียงใหม่และนิยมเทศในช่วงประเพณียี่เป่งเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้เจ้าพระสังฆพระสงฆ์สามเณรวัดโลกโมลีก็ช่วยกันแต่งช่วยกันดานะครับสวยสดงดงามบูชาไม้กำเจตา3 เล่มเอาคุณพระพุทธ1คุณพระธรรม1คุณพระสังฆะ1นะครับเพื่อเป็นมังกรเพื่อเป็นเอกณมณฑลพิธีวัดเชียงอาวัดโลกโมลีสืบไปนะครับเจิญครับพ่อแม่ศรัทธาเจิญเนออยู่จังร่มในพวงแก้วอารามก็เจิญ
เจิญมาได้เลยวันนี้ขอพระคุณพระสงฆ์สามเณรเจ้าวัดโลกโมลีช่วยกันนะครับช่วยกันมัดช่วยกันแต่งช่วยกันดาช่วยกันตั้งแต่ตะวานะครับมาลุล่วงมาถึงวันนี้ก็ขอบพระคุณเป็นที่สุดนะครับช่วยกันพ่อแม่ศรัทธาตัวคนใดจะบูชาจะตาปีเกิดไปใส่ทรัพย์นะครับเจิญครับเชิญเลยนะเชิญเลยมาแล้วทางศรัทธาเชิญช่วยกันวัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองวัดจะเด่นเพราะประชามาประคองหากช่วยกันวัดมั่นคงดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพผาชาติร้วนงามตานามล้ำค่านครพิงกำฝันของจังหวัดเชียงใหม่ก็มีพระบรมธาตุเจ้าสุเทพเป็นเก้าเป็นประธานวัฒนธรรมของเมืองเชียงใหม่ก็ไม่เป็นรองใครในประเทศไทยเพราะฉะนั้นมาเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่มีวัดเยอะพอประมาณเพราะฉะนั้นอันราธนาพ่อแม่ศรัทธาเนอวันนี้ท่านใดคณะศรัทธามาวัดโลกโมลีแล้วก็ดีวัดโลกโมลีเป็นแหล่งผลิตแหล่งส่งเสริมวัฒนธรรมเช่นเครื่องบวงสรวงนะครับไม้กำจะตาท่านใดสงสัยอย่าสนใจจะนำไปไว้บูชาจะนำไปบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ดีหรือสืบจะตาบ้านติดต่อได้ที่วัดโลกโมลีตุปีสันตินะครับเพิ่นแปลงงามราคาก็ย่อมเยานะครับเจอได้เนิ่มมาติดต่อที่ผมก็ได้จะได้บอกทุกปีแห่งกำตะวาก็ไปตั้งเครื่องบวงสรวงที่วัดเชียงโฉมเจดีย์ป่องมีข้าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นชมว่างามนะครับมันก็ติดต่อมาเพราะฉะนั้นเจอนะท่านใดที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดอยากมีเครื่องบวงสรวงสวยๆไปบวงสรวงสถานที่ใดก็ดีติดต่อได้ที่วัดศิลปะวัฒนธรรมแขนงต่างๆเช่นจัดเครื่องขึ้นบ้านใหม่ทำบุญร้านติดต่อหาวันดีวันบดีมาติดต่อได้นะครับทุกปีสันติสำนักวัดโลกโมลีนะครับช่วยกันเราช่วยการสื่อสารวัฒนธรรมเผยแผ่วัฒนธรรมเป็นลำดับไปนะครับต้นกลางที่จะปักนี่คือกองการเทศถวายพระคุณเจ้าการเทศวันนี้เย็นนี้จะมีเทศอยู่5กัน4กันมาลัยเก้ามาลัยป่ายสถาปันอานิสงส์พระเวสสันดรชาดกเป็นต้นนะครับเรียนเชิญนะเชิญเลยแล้วก็คนไหนมาแล้วขึ้นมากราบหลวงพ่อพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถองค์พระพุทธปฏิมาประธานประจำวิหารหลวงนะครับวัดโลกโมลีต่อไปเรียนเชิญครับ ข
เชิญเลยนะครับท่านที่มาแล้วด้านล่างก็ไปบูชาโคมได้ท่านใดจะขึ้นมากราบหลวงพ่อองค์พระพุทธปฏิมานามว่าหลวงพ่อพระพุทธสันตรีจิระบรมโลกนาถเรียนเชิญขึ้นมาบนวิหารเลยแล้วก็จะบูชาธรรมเดี๋ยวสัก5 โมงเย็นจะมีแสดงพระธรรมเทศนานะครับกถธรรมมาลัยเก้ามาลัยปายคาถาปันอานิสงส์พระเวสสันดรชาดกนะครับเริ่ม5 โมงเย็นเชิญครับ
จะปิดเครื่องแล้ว1 2 3 4 5ขอนอบน้อมกราบไหว้สาบารมี พระพุทธสันติจิระบรมโลกคณาเจ้า องค์พระพุทธปฏิมาประจำวิหารหลวงโรงอุโบสถอารามวัดโลกโมลีนอบน้อมอย่างปารมีองค์พระบรมธาตุสามเณรดลใจงามนะครับจะได้แสดงพระธรรมเทศนามาลัยเก้ามาแล้วเจอเลยนะครับนิมนต์ขึ้นธรรมัสแก้วเอาใครเอามาก็ได้เดี๋ยวรออาจารย์เจ้าคุณมาศรัทธาอยู่บนวิหารได้นะจ๊ะไม่ต้องลงไปจะฟังธรรมก็อยู่บนวิหารได้
มาลัยเก้ามาลัยปลายตอนนี้ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7นะครับเดินทางมาที่อารามวัดโลกโมลีถึงแล้ววันนี้ไปทอดผ้ากฐินแล้วก็จะได้อาราธนาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่ในอารามวัดโลกโมลีแห่งนี้ขณะนี้ก็เวลาประมาณ5:05 นาทีนะครับเราจะได้ร่วมการฟังพระธรรมเทศนาอารามวัดโลกโมลีใหญ่กว้างแห่งนี้ตั้งอยู่หัวเมืองเชียงใหม่ราชธานีตั้งแต่เก่าเดิมก่อร่างสร้างขึ้นมาบูรพระมหากษัตริย์ธิราชเจ้าราชวงศ์มังลายเป็นต้นเป็นประถมนะครับโดยมีพระเมืองเกศเก้าเป็นประธานตลอดจนถึงพระบรมสารีวงศ์ในราชวงศ์มังลายนะครับเป็นต้นมาก่อร่างสร้างองค์พระบรมธาตุเมื่อราวปีพุทธศักราช 2070 ถวายที่เป็นอารามหลวงวัดหลวงประจำราชวงศ์มังลายสืบตั้งแต่เก่าเป็นต้นมานะครับวัดนี้ก็มีความก้างกุงรุ่งเรืองสืบมาเป็นช่วงเป็นยุคนะครับมีความเจริญก้างกุงไปถึงยุคแล้วก็มาล่มสลายไปช่วงหนึ่งต่อมาในยุคช่วง2ราชวงศ์กาวิลาก็ฟื้นขึ้นมานะครับเราก็มาเจอภัยสงครามโลกครั้งที่2หลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อราวปีพุทธศักราช 2544 พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นเอาวัดโลกโมลีนะครับก็มุละครูบาอาจารย์หลายๆรูปนะครับโดยมีท่านพระครูไพบูลย์เจริญผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพมาเป็นประธานสงฆ์อารามแห่งนี้นะครับแล้วก็มอบหมายท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเลขานุรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลขานุการรองเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงก็มารักษาดูแลตัดที่นี่พระสงฆ์สามเณรที่จำพรรษาก็มีนักในวัดโลกโมลีเป็นศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนาตั้งแต่เก่าเป็นลำดับมาประเพณียี่เปงทุกๆปีตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาฟื้นเอา 2544 ประเพณีเทศมหาชาติก็เกิดขึ้นสมัยก่อนเริ่มแรกๆเรายังไม่สบายเรายังไม่มีวิหารเราก็ฟังกันอยู่ในเต็นท์ตั้งเต็นท์อยู่ข้างกำแพงวัดพ่องข้างวัดพ่องนะครับลำดับลำดาอยู่หน้าวัดฟังกันมาคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุ ก็มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ฟังธรรมเทศมหาชาติและร่วมสืบสานถึงมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อมารอพระพุทธรูปนามว่าพระพุทธสันติจีระบรมโลกนาถเจ้าสืบมาเป็นพระพุทธปฏิมาประธานมาปักวะมาตั้งไว้เป็นที่กราบที่ไหว้บนวิหารลงอุโบสถแห่งนี้นะครับวัดนี้ก็เลยเป็นวัดศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นวัดแห่งวัฒนธรรมนะครับเพราะประเพณียี่เปงก็ประเพณีเทศมหาชาติก็เป็นประเพณีทางพระพุทธศาสนาอีกประเพณีหนึ่งนะครับแล้วก็วัดโลกโมลีมีการสืบโหราชตามาเป็นปกตินะครับแล้วก็ทุกปีก็มีการรับผ้ากฐินนะครับมีปันรับผ้ากฐินสืบมาแล้วก็ในช่วงเข้าพรรษาพระสงฆ์สามเณรก็พักจำพรรษาเยอะนะครับเป็นที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบตั้งแต่เก่าเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดจะบูชาดวงชะตาราศีตามนักกษัตริย์ราศีปีชวดฉลูขานทองมะโรงมะเสงมะเมียมะเมวอกละกาจอกุลก็ไปบูชาได้ทำนะครับอยู่ในบนวิหารหลวงนะครับบูชาชะตาราศีสำหรับการเทศบูชาธรรมกับปักได้ต้นอยู่กลางวิหารนะครับพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านอยู่ในโคงแก้วอารามพ่อแม่ศรัทธาที่มาแล้วเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยคนจีนคนอังกฤษคนต่างชาติเชิญนะครับมาบูชาโคมแขวนบูชาพระบรมธาตุวัดโลกโมลีนะครับเขียนชื่อนามสกุลแล้วไปแขวนในลานควงเจ้าท่าเจ้าเจดีย์ได้เลยนะครับวันนี้เริ่มสืบสานประเพณียี่เปงตะคืนเพื่อกับเปิดงานแต่ว่าเปิดงาน
นะครับสืบสานวัฒนธรรมกันตั้งแต่ต้นตั้งแต่เก้าสืบมาเพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะครับพ่อแม่ศรัทธาสำหรับในโอกาสค่ำนี้วันที่26พฤศจิกายน2566ขึ้น14ค่ำเดือนยี่เหนือหรือว่าเดือน12นะครับเวลาประมาณ5 โมงเย็นแสดงพระธรรมเทศนาคือมาลัยเก้านะครับมาลัยเริ่มต้นที่จะได้ฟังธรรมนะครับแล้วก็มาลัยปลายนะครับมาลัยปลายอันนี้มนต์ท่านพระปราสุรศักดิ์โสภณจิตโตสำนักวัดโลกโมลีนะครับแล้วก็มะคาถาปานพระมหานรากรนะครับวัดพระสิงห์นะครับแล้วก็อานิสงส์พระเวสสันดรชาดกภูมิไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านดร.ดวงคำนะครับเมตตาแสดงอานิสงส์พระเวสสันดรพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านเปิดขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินหรือเปิด YouTube วัดฝ่ายหินฟังดูรูปเพื่อจะแชร์รูปเพื่อจะกระจายรูปเพื่อจะเผยแผ่วัฒนธรรมได้อยู่บ้านได้เจอนะครับช่วยกันวัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองวัดจะเด่นเพราะประชามาประคองหากทั้งสองช่วยกันมั่นคงครับพ่อแม่ศรัทธาคนไทยก็ดีคนต่างชาติก็ดีบ้านต่างเมืองก็ดีเจอเนื้อเจอเลยขึ้นมาบนวิหารได้คนไหนยังไม่ได้ไปไหนก็มาเจอเลยนะเชิญขึ้นมาได้เลยมาบันทึกภาพกราบหลวงพ่อพระพุทธปฏิมาประธานก่อนนามว่าพระพุทธสันติจีระบรมโลกนาถเจ้าขึ้นมาได้เลยขึ้นมาได้เลยบูชาธรรมก็ปักอยู่ต้นกลางๆบูชาวันปีเกิดก็ปักข้างวิหารเลือกเอาตามใจชอบเกิดปีไหนจะเกิดปีไหนปักต้นนั้นเกิดปีไหนชั่วฉลูขันเถาะมะรงมะเสงมะเมียมะแมววอกละกาเจ้ากุลอธิษฐานแล้วก็ปักนะปัจจัยก็แล้วแต่บาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาท6 บาท7 บาท10,000 20,000แสน2 แสนล้าน2 ล้านก็ได้ไม่ว่ากันปักไปเลยเชิญครับวันนี้ยังไม่มาไม่รู้ข่าวไม่เป็นไรดูคลื่นฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับวัดฝ่ายหินก็ขอบคุณพระคุณเจ้าวัดฝ่ายหินนะครับเจ้าหน้าที่สถานีตลอดถึงพระคุณเจ้าอำนวยความสะดวกวันพุธพ่อแม่ศรัทธาก็มาวัดได้เนอะอยู่บ้านฟังธรรมหรือว่าตอนนี้ไม่ได้มาพวกก็มาได้ตั้งแต่เจ้า7 โมงเจ้าเป็นต้นไปทำวัดเจ้าแล้วก็จะเริ่มเทศเพราะวันพรุ่งนี้ทั้งวันนะครับ13การแล้วก็มีการพิเศษอีกการหนึ่งคือการที่14อานิสงส์ทางไปที่พรุ่งนี้เชิญนะคะคณะศรัทธาเชิญพรุ่งนี้7 โมงเจ้าทศปรคนเกิดปีหนู2 นาฬิกาจุลปนปีมะเสงงูน้อยมหาปนเกินปีมะม้าเวลาบ่ายโมงนะครับแล้วก็คนเกิดปีแพะกุมารบันนะครับคนเกิดปีแพะก็เวลาประมาณบ่าย2 บ่าย3 โมงบ่าย3 โมงมัดซีคนเกิดปีวอก16 นาฬิกา20 นาทีสักบันนะครับคนเกิดปีละกาไก่17 นาฬิกามหาราชปีหมา18 นาฬิกาชักกษัตริย์นะครับเกิดปีกุลหมูช้าง19 นาฬิกาคือ1 ทุ่มนครกันรวมชะตาเกิดปีกุปีนครกันแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ2 ทุ่มเศษเทศอานิสงส์ถางประทีปพ่อแม่ศรัทธานะมาเลยขึ้นมาบนวิหารได้เอาไปได้เลยอันตอนนี้ก็เปิดเพลงไปก่อน5 โมง 40เริ่มรอสักครู่ให้พร้อม
โหล1 2 3พ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้าวัดโลกโมลีคนใดจะปูจาตุงเงินตุงทองปูจาได้เลยนะครับที่ข้างวิหารหลวงปูจาเจ้าตาราศีปีเกิดเดี๋ยววันนี้วันพุธก็จะเทศนาปูจาเจ้าตาปีเกิดนะครับช่วยผูกขันท้องมาลงมาเมียมาแม่วอกละกาจอกุลไปปูจาได้เลยเขียนชื่อนามสกุลและเดี๋ยวประมาณ6 โมงแมลง18 นาฬิกาเพื่อจะเทศมาลายเกามาลายปายกระถาปันอานิสงส์เวสสันดรชาดกนะครับเปิดพิธีเทศมหาชาติประจำปีพุทธศักราช 2566 พ่อแม่วันนี้ขณะนี้เรียนเชิญเลยก่อนที่จะเริ่มเรามาก่อนเราเขียนก่อนนะครับอยู่ข้างวิหารเลยนะครับตุงเงินตุงทองจุงเจ้าตาราศีปีเกิดนะครับเนี่ยมันจะมีตามวันเกิดเขียนปีเกิดไปเอาฐานต่อหน้าหลวงพ่อพระพุทธปฏิมาประธานแล้วก็มาแขวนในโคงชะตาเชิญเลยนะครับวันนี้1 วันพรุ่งนี้อีก1 วันบูชาลูกหลานไม่ได้มาอยู่บ้านก็เขียนแทนเลยเรียนเชิญครับพ่อแม่ศรัทธาเลยเจอเนอคนไทยคนบ้านเฮาแล้วก็บนวิหารมีกันเทศหลวงกันเทศรวมเขียนชื่อวันอธิษฐานแล้วก็ปักได้เลยสำหรับข้างกำแพงวิหารมีบูชาเจ้าตาปีเกิดปีนักษัตริย์ราศีชวดชโลขานทองมะโรงมะเสงมะเมียมคนใดที่เข้ามาในวัดโลกโมลีจะบูชาพระบรมธาตุเจดีย์ไปบูชาได้นะมาตัดจะได้เลยเจอได้เลยนะครับไปบูชาในลานพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์พ่อแม่ศรัทธาที่มาวัดโลกโมลีช่วงนี้เป็นเทศกาลงานเทศมหาชาติประจำปี 2566 นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็เรียนเชิญพ่อแม่ศรัทธาเดี๋ยวรอเวลาประมาณ 18 นาฬิกามาลัยเก้าสามเณรธนดลใจยามพระธาตุดอยสุเทพเลขานุการรองเจ้าคณะภาค 7จะได้เปิดงานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนทรงธรรมนะครับเราจะไล่ไหว้พระสมาทานศีลนะครับหลังจากนั้นอาราธนายกเอาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าธรรมบทที่1คือมาลัยเก้านะครับปฐมบทแห่งธรรมทั้งหมดทั้งมวลที่จะได้ฟังธรรมพระเวสสันดรชาดกนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาเจิญก่อนที่จะเข้าสู่เวลางานมหามงคลนะครับตุงทุกตัวโคมทุกแก่นทุกดวงจะแขวนในโคงชะตาเพราะว่าเจ้าหน้าที่ดึงฝ้ายต่อหากันหมดเป็นมันก็เหมือนการชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับชาร์จชีวิตชาร์จมงคลให้เกิดความรุ่งเรืองนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาเจิญได้เจิญช่วยกันหาที่นั่งบนวิหารเหลือเวลาอีกประมาณ10 กว่านาทีจะเริ่มเทศมหาชาตินะครับวันนี้ตรงกับวันที่26 พฤศจิกายนพุทธศักราชจะเขียนไว้แจ้งไว้ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาโดยประมาณมาลัยเก้าสามเณรธนดลใจยามนะครับเวลาประมาณ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มมาลัยปายกราบราธนานิมนต์พระประหลัดสุรสันมีเวลาประมาณ2 ทุ่มพระมหานรากรวัดพระสิงห์นะครับเมตตากถาปันทำไมต้องบอกว่ากถาปันพระเวสสันดรมีทั้งหมด 1,000 พระคาถานะครับพระเวสสันดรมีทั้งหมด 1,000 พระคาถานะครับเรียนเชิญแล้วก็มีได้สายศีลอยู่ด้านหน้านี้ได้สายศีลนำไปเลยคนละแผ่นคนละเส้นเอาไปโยงโคงชะตาแล้วเวลาหยิบเราไปมัดโคงชะตาลงมานะครับนั่งตรงไหนก็มัดตรงนั้นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเรียนเชิญเลยนะคนต่างชาติฟังภาษาไทยไม่เข้าใจตนก็ตั้งใจนะครับสืบไปพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านเชิญเนอะคนที่มาถ่ายรูปก็ดีมาบันทึกภาพก็ดีวันนี้ก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์โคมยี่เป่งในวัดโลกโมลีก็จะมีโคมปันดวงประทีปปันแก่นนะครับประทีปพันดวงปูจาพระเกศแก้วจุฬามณีปูจาพระบรมธาตุวัดโลกโมลีนะครับ
ได้เศษสินนั้นไปแจกกันคนละอัน2 อันอันเดียวคนละอันโจ้งไปทางบนมาหยิบได้เลยนะครับได้เศษสินนี่หยิบไปเลยแล้วก็ไปมัดป้ายหันโยนลงมาเดี๋ยวมันก็จะติดเหมือนการชาร์จแบตนะเหมือนชาร์จแบตนะคนละใบคนละเส้นช่วยกันศรัทธาที่มาใหม่รถยนต์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หาที่จอดให้เรียบร้อยอย่าจอดขวางการจราจรเด็ดขาดเพราะวัดมันแคบนะครับจอดให้เรียบร้อยบางขั้นไปซื้อผู้ตังใดมาหมูมาจุดในวัดไปตกใส่รถเบิ้ลก็มีเอาปีแล้วมันได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นระวังหน่อยคนไหนจะจุดพลุขออนุญาตจุดไกลๆรถยนต์ด้วยนะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนแล้วคนใดจะจุดโคมลอยช่วงนี้เพิ่นเขาไม่อนุญาตให้ปล่อยนะครับเราขอให้บอกด้วยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธปฏิมาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็เอาแขวนอธิษฐานนะครับเชิญเลยเชิญเลยเนอะคนใดจะบูชาตุงเงินตุงทองตุงชะตาอธิษฐานแล้วแขวนเอาไม้ก็ได้สีขึ้นเปิดอะไรอย่างมันดังโครโลลาล่างท่านใดจะบูชาการน้ำก้าวไฟก็เอาใส่ตู้อธิษฐานแล้วก็ใส่ตู้นะอธิษฐานแล้วใส่ตู้เรียนเจอนะตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะ18 นาฬิกาละเหลือเวลาอีกกี่นาทีกันศรัทธาช่วยกันเด้อช่วยกันพ่อแม่ศรัทธาพ่อแม่ศรัทธาที่อยู่บ้านฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินขณะนี้งานประเพณียี่เปงยังอารามวัดโลกโมลีหัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ช่วงค่ำมาฟังอยู่ทางบ้านวันพุธมาเจ้ามาวัดมีเวลามีโอกาสนะครับทศพรปีชวดพระธาตุปีจะประจำปีเกิดคือพระธาตุสีจอมตองอำเภอเมืองจังหวัดอำเภอจอมตองจังหวัดเชียงใหม่8 นาฬิกาถึง10 นาฬิกาทานกันคนเกิดปีขานพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุจ้อแฮจังหวัดแพร่10 นาฬิกาถึง11 นาฬิกาวันณประเวท57พระคาถาคนเกิดปีเถาะปีกระต่ายพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุแจ้แห้งจังหวัดน่าน11 นาฬิกาถึงเที่ยงชูชกคนเกิดปีมะโรงคือปีงูใหญ่พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุประสิงห์จังหวัดเชียงใหม่12 นาฬิกาถึงบ่ายโมงจุลปน35พระคาถามะเสงปีงูน้อยพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุพุทธคยาประเทศอินเดีย13 นาฬิกาถึง14 นาฬิกามหาปน80พระคาถาคนเกิดปีมะเมียปีม้าพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุชเวดากองประเทศเมียนมา14 นาฬิกาถึง15 นาฬิกา30กุมารบัน101พระคาถา
คนเกิดปีมะแม่ปีแป้พระธาตุประจำปีเกิดคือพระบรมธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ 15:30 ถึง 16 นาฬิกามัดซีปีวอกลิงพระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุนครพนมจังหวัดนครพนมอธิษฐานก่อนนะหันหน้าไปทางองค์พระพุทธปฏิมาอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลแล้วค่อยแขวนสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพข้อเสนียดจันไรข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อมาหลับเมื่อตื่นข้อมาย่างเมื่อเตียวข้อไม่หูไม่เห็นข้อนา108 900ปันประกาศข้อภายในคือออกข้อไปนอกคือหนีข้อลาวีแกนก้าเข้าไปหน้าจะได้มาท่าข้อไปหลังจะได้มาติดข้อเจ้าตั้งแต่นี้สืบไปเมื่อมีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามรับก็ขอให้ได้เงินหมื่นตื้นก็สมความปุ้งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทินอธิษฐานนะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้บ่าย16:20 ถึง 17 นาฬิกาสักกบาลคนเกิดปีละกาไก่พระธาตุประจำปีเกิดคือพระธาตุหริปุญชัยลำดาวิเวลาประมาณ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกามหาราช69 พระคาถาคนเกิดปีจอปีหมาพระธาตุประจำปีเกิดคือพระเกศแก้วจุฬามณีอันนี้อยู่สวรรค์ไปไม่ได้มาบูชาพระธาตุที่วัดโลกบุรีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอีกกันนครกัน 19 นาฬิกาถึง 2 ทุ่ม 48 พระคาถาคนไหนจำปีเกิดไม่ได้เอากฎการสุดท้ายนะนครกันรวมชะตาปีเกิดไล่มาชวดฉลูขานถอมะลงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุล12 ปีหรือว่าคนใดเคยเกิด12 ปีกับบูชานะการสุดท้ายนะครับเจอได้และพรุ่งนี้จะมีการพิเศษ2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับอานิสงส์ทางประทีปเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเล่าความเป็นมาประทีปตีนกาเพิ่นมีมาอย่างใดเพราะฉะนั้นพวกนี้ทุกอย่างมีความหมายนะครับมีนัยยะของธรรมหมดนะครับโอกาสวันพรุ่งนี้จะนำมาเล่าสู่กันฟังลำดาให้พ่อแม่ศรัทธาได้สดับรับฟังนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่อยู่บ้านฟังขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ฟัง YouTube วัดฝ่ายหินนะครับก็จะได้ความหูไปตัวพ่อแม่ศรัทธาท่านใดจะบูชาตุงสตังตุงชะตาชีวิตนะครับ12 นักกษัตริย์ราศีก็มาบูชาได้ข้างวิหารหลวงเลยเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเราบอกว่าปีไงตัวเนอะจะลืมปีเกิดนะครับหรือจะบูชาทั้ง13 ปีเลยก็ได้คือลูกคือหลานญาติพี่น้องอีป่ออีแม่อยู่บ้านได้มาก็เขียนแตนได้หมดคนละตัวเอามาแขวนที่โคงชะตานะครับวันนี้เพื่อนจะทำไมบอกว่าต้องเทศคาถาปันเวสสันดรชาดกมีทั้งหมดนับรวมกันแล้วได้ 1,000 พระคาถาเพราะฉะนั้นเป็นการสื่อโพราชะตาไปตัววันนี้อีก1 คืนพรุ่งนี้อีก1 วันท่านลองไปขึ้นเอาหรอเราไปบูชาเราไปสืบชะตาที่ไหนยังเก่งพวกกับสวดมนต์เนาะเจริญพระพุทธมนต์ประมาณ2 ชั่วโมงก็แล้วอะแต่วัดโลกบาลีแบบนี้เอาตั้งแต่วันนี้มาแรงนะครับ4 กันวันพุธแห่ง13 14 กันเพราะฉะนั้นจะสืบชะตาพ่อแม่ศรัทธาบาเจ็บบาค่ายนับรองแน่นอนยังไม่น้อยเนี่ยอายุปนี้เป็นได้ละไปจะ100แล้วนี่เป็นอย่างสักเตื้อเพราะฉะนั้นเจือเนอะมาเรียนเจิญไปบูชาได้แล้วก็วันพุธเดี๋ยวจะมีพวกจะบอกเรื่องดีๆแหมตอนนี้บอกเตื้อถ้าบอกแล้วศรัทธาจะบอกมากันวันพรุ่งนี้มีเรื่องดีๆเยอะจะเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้นศรัทธาที่ฟังขึ้น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ดู YouTube วัดฝ่ายหินวันพรุ่งมาวัดโลกมลีนะมาต้องเอาอย่างมาเอากระเป๋าสตังค์มาอย่างอื่นไม่เอามาบูชาได้มวยมดกูยังทางประทีปก็มีตุงเงินตุงคำก็มีฝ้ายใส่สีนี้แจกนะครับเข้าก็มากินวัดฟรีกินแล้วเขาสตังค์ใส่ตู้ทุกอย่างในวัดฟรีมดเนาะเพราะฉะนั้นเรียนเจอเนอะเอาแล้วเนาะขอกราบไร้สารนิมนต์สัมมเนรธนะโดนใจยามตีเด้งเหี่ยกำนิมนต์สัมมเนรนะครับธนะโดนใจยามจะขึ้นสวดเทศนาธรรมอะไรเก้าได้เวลาแล้วนิมนต์เจ้านิมนต์ขึ้นเลยนะครับธรรมาสครับเดี๋ยวจะได้นิมนต์ท่านเจ้าคุณ
เจ้าคุณน้อยเจ้าคุณใหม่วัดโลกบุรีมีเจ้าคุณเนอะใครว่าวัดโลกบุรีมีเจ้าคุณตอนนี้มีเจ้าคุณละอยู่วัดโลกบุรีตนหนึ่งท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารได้เลยจะฟังธรรมแล้วนะปฐมบทคือมาลายเก้าแหล่งนักเทศผลิตนักเทศเยอะดังๆจากวัดโลกบุรีเยอะนะครับเรียนเชิญเลยนะคนต่างประเทศคนต่างชาติคนไทยก็ดีคนต่างชาติไหนก็ดีฟังภาษาไทยไม่เข้าใจไม่เป็นไรขึ้นมาฮึกอะใบพระหัตถ์ศิลป์เลยนี่หรอมีละคณะศรัทธาเจอนะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะได้ไหว้พระหัตถ์ศิลป์จุดเทียนธูปเรียบร้อยไหว้พระหัตถ์ศิลป์กันก่อนแล้วก็อาราธนาเจ้าหน้าที่ตีหลักคังเหตุกรรมรออยู่ตรงร่วมตีหลักคังกรรมครับผมตีหลักคังอยู่ตรงร่วมก็ครับคนที่บูชาโคมไฟเนอะอันนี้ไล่ฟังก่อนโคมแขวนในลานพระบรมธาตุคืนนี้วันนี้เทศนาธรรมคาถาปันอานิสงส์เวสสันดรชาดกแล้ววันพวกสืบชะตา12 ปีเพราะฉะนั้นเป็นการสืบโหราชะตาเป็นตัววันพุกทั้งหมดทั้งมวลเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเข้ามาวัดแล้วบูชาโคมเขียนชื่อนามสกุลเอาไปแขวนก่อนเลยนะแล้วก็อธิษฐานต่อหน้าพระบรมธาตุวัดโลกบุรีเลยนะอธิษฐานเราจะได้สืบชะตาไปบัดนี้ได้เวลาคณะศรัทธาขึ้นมาเห็นเด้อคณะศรัทธาเรียนเชิญขึ้นบนวิหารเลยครับเดี๋ยวได้เวลาแล้วเราจะเริ่มแล้วตั้งรูปมันได้ยินเดียวครับครับผมเรียนเชิญเลยนะครับศรัทธาวัดโลกบุรีขึ้นมาเลยครับเรียนมาเลยเรียนมาขึ้นมาเลยได้เวลาแล้วที่อยู่ในวัดโลกบุรีขึ้นมาเลยครับตีคล้องกรรมตีคล้องบูชาโอนรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารดำรงตำแหน่งเลขานุการรองเจ้าคณะภาค7ธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเทียนเล่มที่2บูชาพระวินัยวินัยคือข้อห้ามของสงฆ์ธูป3 ดอกบูชาพระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งพระสงฆ์ช่วยแจ้งตัวเราคือแหล่งธรรมแห่งความดีหลังจากนี้สืบไปจะได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านก็จะได้จุดเทียนน้ำบาตรน้ำพระพุทธมนต์จุดเทียนส่องธรรมเป็นลำดับสืบไปนะครับทุกท่านพนมมือขึ้นยกเอาคุณแห่งพระพุทธเจ้าคุณแห่งพระธรรมเจ้าคุณแห่งพระสังฆเจ้าคุณแห่งพระพุทธพิมพาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทะปานาตั้งไว้ในอารามวัดโลกบุรีกราบปรมีธรรมองค์พระพุทธปฏิมาประธานวิหารหลวงโพกอุโบสถนามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถเจ้านะครับหลังจากนั้นท่านมาท่าเจ้าเจดีย์เจ้าทั้งหลายอันประดิษฐานตั้งมั่นอยู่ในกำเพียงชั้นในกำแพงเมืองชั้นนอกกราบไหว้สาอันราธนาบารมีแห่งองค์พระบรมธาตุเจ้าเจดีย์อันทะปานาตั้งไว้อารามวัดโลกบุรีคือเป็นมังกละคือเป็นมงคลแก่พ่อแม่ศรัทธาณโอกาสบัดนี้สืบไปครับทุกท่านกราบครับผมอิมินาสังฆาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสังฆาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสังฆาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังพระคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆกะละเป็นมงคลกับตนกับตัวณบัดนี้มายังจามามตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามามตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหันโตสัมมาธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปานตาเวรมณีสิราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุลาเมรยมัชฌัปปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุลำดับนี้ไปปฐมบทในการฟังธรรมมาลัยเก้าเปิดงานเทศกาลแสดงพระธรรมเทศนามหาชาติตั้งธรรมหลวงณอารามวัดเจียงใหม่ณวันนี้วันที่26พฤศจิกายนพุทธศักราช2566ทุกท่านตั้งใจเจ้าหน้าที่ลั่นกองณบัดนี้ครับมหาผมเลยตนเป็นใหญ่ในฟากฟ้าตาอันวายนาสุโลกีมากาตรำอัญชุลีขาไว้
แด่พระมหาแก่นไทยย้อนใหญ่ยานอันว่าสัตว์ในโลกสงสารไต่อมโลมบุญกุศลไว้หากยังมีบัดนี้ขอนิมนต์รวกสินพระมุนีโตนวิเศษนามว่าสามเณรธนดลใจยามเมตตาแสดงธรรมมาลัยเก้าโพธแห่งผู้ค้าต่างหลายอันนั่งท่าคอยฟังธรรมังอาลาธานังกาโลมาขอถวายความนอบน้อมแห่งตนตัวของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธและท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลรวมทั้งพระสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจริญพรเจริญสุขสดสดีจงปรากฏมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่านบัดนี้ก้าวกระผมอัตมาภาพก็ได้น้อมนำเอาอย่างพระธรรมเทศนามหาเวสสันดรชาดกซึ่งเป็นปฐมมาลัยเก้ามาแสดงพระธรรมเทศนาณวิหารวัดโลกมุลีแห่งนี้สาระเนื้อความแห่งพระธรรมเทศนานี้จะเป็นจักใดขอท่านทั้งหลายได้จงตั้งสติรับฟังก้าวกระผมอัตมาภาพจะแสดงเป็นลำดับไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสลนะมะหินิยังพุทธเศรษฐังมนัสสิตัวพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆังในหนุ่มเท่าตั้งศรัทธาเก้าเป็นพระทานอันมีใจบานเจิญสู้มานั่งอยู่นานำจุงจักจำทวนที่ดังจักกล่าวจีจาไขยังห้องปฐมะมาลัยกันเก้าดังอาจารย์เจ้าได้กึตนาว่ากีฬาดังจักรู้มานี้ปางเมื่อพาติไวยสัพปัญโยตนเป็นครูแก่มหาเถรไทยตนถ้าลงสินใสสะอาดรู้จบฉลาดอภิญญาอุปมาเพียบใดกับเต้าจนไทยโมกขันลานตนเจ้าก็อยู่สำลานยังจอดในอารามยอดเรื่องลายชื่อกำโปจักกามในแต่ต้องคงเขตห้องรับกาตวีก็มีแหละนาส่วนมหานเถนเจ้าตนนั้นโสดเตียนยอมโหดคุณนายังสัตตาจุผู้ก็ไปสู่อบายหันคนหลวงลายทุกข์ยากด้วยกรรมวิบากนาจึงนำมาบอกกล่าวให้รู้ข่าวถึงหูแห่งเจ้าจงปูปีน้องได้แสดแจงส่องหันใสให้มีใจกึดลอดอุทิศทอดเตตานแผ่บุญตานไปเตื่อมให้เขาได้พ้นจากดุมอบายปั่นได้พันภายกาภาคนี้ออกจากต่างเขนอยู่สุขเจนจินจ้อยในภาษาซ้อยเมืองสวรรค์ก็มีแหละนาเอกเทวาสังยังมีในวันหนึ่งเล่ายามหลวงเจ้าเลืองไหลเจ้าสินใสวิเศษก็ออกจากเขตห้องตนจักเดินหนปินที่บาทบ่ฮือขาดประเวณีในกาละนั้นยังมีใจตนหนึ่งโสดทุกข์ไลโหดอนาถามันรักษาอยู่เฝ้าเลี้ยงแม่เท่ามาตายังมีในวันหนึ่งมันก็เตียวแอวสอดผดลอกใจผ่องแผ้วจึงเด็ดมาแล้วขึ้นสู่ยังที่อยู่เรือนตนจึงเตียวหนไตเต้ามาหันใส่ตนเจ้าเตปะมาลัยมีศรัทธาใส่จมจื่นจึงยกนอเยินเหนือหัวเอาดอกบัว8 ดอกถวายแก่ตนออกเจ้าเตปะมาลัยอธิษฐานใจตั้งมันว่าขออย่าตำจ้าสูญหายขอเป็นบุญภายเตรียมกั้มหือปนล้ำอนาถากันข้าเกิดมาไปนาขอหือข้าใดเป็นดีความทุกข์ขี่ยากไล่จงอย่าได้เล็งหัน
ขอจุ่มปันไปหลอดอมตะยอดมหาเนรปานแด่เตอะว่าอันยามนั้นพระมหาเทนเตปะมาลัยตนทะลงสินใส่บุญกว้างจึงกล่าวอ้างอนุโมทนาว่าเอวังหนตุดูลาอุปสกาเหยหนุ่มเน่าแม้นว่ากรรมคณิงแห่งเจ้ามีสันใดจุงสมใจไฟอ้างอย่าลิดมั่งกาไก่มหานเตปะมาลัยจึงคณิงในบ่แล้วว่าจะเอาดอกบัวแก้วดวงดีกันถ้ามีบ่พรจักเอาไปไว้ต้นมอนแดนไกลจักเอาไปไหว้พระพุทธเจ้าหรือจะเอาไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีบุญมีหมากเต้าแก่ใจเจ้าเก้าศรัทธากันพิจารณาเมียนจอดพระตนยอดเตปะมาลัยก็มีหัวใจเจิญสู่จึงเข้าสู่จตุทฌานมีอภิญญาเป็นบาทแล้วสยองขึ้นสู่อากาศเลวไวเช่นกันใจก็ไปลอดถึงควงยอดจุฬามณีแล้วยออัญชุลีแผ่กวางยอมือตั้งเหนือหัวเอาดอกบัวงามอาจปูท่านแลตาในกาละยามนั้นเล่าตนผ่านเฝ้าอินตาจึงมีกำจาถามข่าวว่าข้าแต่เจ้าสักลมสินอุดมลายแลเจ้ามาแต่แดนใดจักไปไหนเตียวสอจึงมาลอดห้องสักวันยามนั้นตนโสพันมหานเถนเจ้าจึงตอบเล่ากำไปว่าเรามาไก่ต่างนาจากลุกนั่งสักวันเขาจวนกันเป็นหมู่เข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์งามไหวเป็นสันใดและบอกกายบอกรู้นายตังบุญนั่นจายามนั่นคุณอินตาตนองค์อาจจึงตาดวันเจียนจาว่ากรรมอุปมาเพียบไว้ว่าคนโลกใต้โลกีเขาเปลือกมีแต่น้อยตัวซ้ำป้อยตุมวางมีใจจางขี้ข้านใจเหาะย่านกะทำการบ่เหิงนานแต่เล่าบ่มีเขาจักกินคนเตียวดินโลกใต้มีเขาใส่ทุเนียเอาเลี้ยงเมียและลูกเต้าบ่มักเต้าถมนากันอดสาไปใจหาเข้าใหม่มาล้อมเนี่ยไล่จอมติดต่อเข้าเปลือกกองก็มีมาจึงบ่เครื่องกากกันยากจึงบ่ลำบากไปนานกรรมอุปมามีไว้ฮือหากมาได้หมู่เทวดาข้านาหลายหลากเทวมุตมากนานำเหตุเขาได้กระทำบุญไว้แต่โลกใต้เมืองโคนบุญบันดลจองกองฮือมาเกิดห้องเมืองสวรรค์จึงเอากันมวลหมู่เข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์งามมหาธาตุเจ้าเปื้อจักกรมเก้าปูจาเหตุผาธนาใครได้ยังบุญไม่ถมทองมาล้อมกองบุญเก่าหือมากเต้าลวงลายได้ส่งหมายไฟห้อยก่อกัดก้อยเลี้ยวปันหือนาบุญตันส่งงูจักได้ตั้งอยู่เมินไปแม้นมีใจจมจื่นสนุกตื้นเจยจมอยู่อภิลมบ่ขาดในภาษาแห่งไผ่มันพ่อปากกันมาไว้พระธาตุใหญ่ดวงดีนาบุญมีแต่ก่อนเตียนย่อมอ่อนเบาบางการบุญจางเสียงขาดย่อมกากาดลงไปจากสวรรค์ไว้บ่จ้ายอมได้กว่าลงไปขอเจ้าพระสินใส่บุญไม่จงรู้ไข่ตามมีการคุณนะลินกล่าวแล้วเจ้าตนแก้วเตปะมาลัยจึงมีกรรมไปแถมเล่าว่าตนพระนอเจ้าอริยะเมตไตรตั้งอยู่ในภาษาจันฟ้าอาจดุสิตาจักลงมาขาบไหว้พระธาตุใหญ่จุฬามณีในวันนั้นดังอั้นจะลือยามนั้นคุณบุญลือเจ้าฟ้าจึงตอบว่าใครกำว่านอคุณธรรมบนกว้างตนอยู่สร้างตุสิตาเตียนยอมมาพร้อมค่ำในวัน15ค่ำดีหลีอันว่าดิถีนวันนี้ไซก็หากไข่15ค่ำเติงตาลนอจอมทำบุญใหญ่เตียงมาไว้ปูจาเป็นปกติมาแล้วบอกกาดแก้วเสียงในว่าอันในเมื่อมหานเทนเตปะมาลัย
เจ้าพงดานเราเจียนจากับตนอินตาทิราชยังไปขาดวัจียามนั้นยังมีเทวบุตรตนหนึ่งอันมีนางเน่าเทวกัญญานับสังขยาบ่น้อยได้100เป็นบริวารนาเจยบ้านจุภูก็เข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์งามพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจายามนั่นมหาเถรเจ้าคนิ่งเล่าในใจแล้วจะใครถามหน้าแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์หรือว่าแม่นหนอจอมธรรมบนกว้างมีชื่ออ้างว่าอริยเมตไตรยามนั่นฝุ่นอินตาจึงตอบถ้อยว่าบ่แม่นยอดสร้อยจอมธรรมหากเป็นเทวบุตรสามัญแต่ไสจักมาไว้ปูจากับคุณสวรรค์กล่าวแล้วพาตนแก้วเตปะมาลายจึงถามกรรมไปแถมเล่าว่าจาติเก่าปางลังเพราะนาบุญสามนั้นไสอันเทวบุตรได้กระทำมาจงใครจะบอกกล่าวให้รู้ข่าวเลวปันส่วนคุณสวรรค์ตนองค์อาจจึงตานวานเจียนจาว่าแต่เดิมมาปางก่อนเมื่ออยู่บ่อนเมืองคนเทวบุตรตนนิสัยตุกอยากไล่เครื่องขี่คุณนามีผายแผ่ได้ตอดก้อนเขาฮือแก่ตัวกาอันบินมาจิ้มใกล้บุญนั้นไส้ตัวตันจึงมาเกิดสวรรค์จันฟ้าคงแหล่งล่าเต้าติงสามีนางกัญญาบ่น้อยได้100เป็นบริวารกรรมโบราณว่าไว้ว่าคนโลกใดยิ่งใจมีใจภายเพื่อแผ่หื้อตานแก่สัตริชานพละตานอันนั้นไส้นับอ่านใน101ดีลีกรรมเป็นดังนี้แต่เล่ากรรมกี่เบ้าโบราณใจคนผ่านหิวหอดเอาเข้าตอดตามกาพละบุญนั้นมาจองห้อยจึงมีนางฟ้า100เป็นบริวารและนาในกาละเมื่อเทวบุตรตนนั้นมาหลอดแล้วในขวงแค้วจุลามณีก่ออัญชุลีน้อมไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วเอาตนคดออกไปสวนนอกสนามยามนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนองค์อาจมีนางน้อยนาถสาวสวรรค์นับเป็นปันแวดล้อมแห่แห่อ้อมเป็นบริวารมาสู่สถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจายามนันเตปะมาลายเถรเจ้าจึงถามเล่ากรรมไปว่าเทวบุตรใส่ใจจามาก่อนเทวกัญญาลักษณะบ่เศร้าแม้นจอเจ้าจักเลือยามนั่นฝุ่นอินตาจึงตอบถ้อยว่าบ่แม่นยอดซ้อยฝุ่นธรรมหากเป็นเทวบุตรสามัญแต่เล่าจักมาไว้พัดหาเจ้าเจียงจีตามพระเวณีแต่ก่อนบ่ฮื้อผ่อนสุนหายกับคุณอินตากล่าวแล้วพระตนแก้วเตปะมาลัยจึงถามไปบ่จ้าว่าจาติกาปางลังมีหน้าบุญสั่งนั้นไสอันเทวบุตรได้กระทำมาคนอินตาจึงตอบท้องฮือแจ้งซ่องตามมีว่าแต่เดิมทีเมื่อก่อนก็เกิดอยู่บ่อนเมืองโคนตุกทาลุนกันอยากใจนั่นหากคุณนาได้แป่งพัตตาเขาหอยื่นปันต่อสหายอันอยู่เลี้ยงงัวควายกินจ้างด้วยกุศลสร้างเท่านั้นจึงมาเกิดบนจันทร์สวรรค์มีนางกัญญาหนุ่มน้อยงามจินกรรมโบราณกล่าวไว้ว่าคนโลกใต้ยิ่งใจมีใจหมายจมจืนยิบยกยื่นยอตานยังอาหารและแผ่นผ้าแก่คนตาวจ้าบนดินอันหาสินบ่ได้บุญนั้นบ่ไล่หายส่วนเป็นพระบุญแผ่กว้างอานิสงส์สร้างได้ปันต่ำดังอันเป็นแก่นี่แหละนายามนั่นเทวบุตรตนนั่นก็มาลอดแล้วสู่ขวงแก้วจุลามณีแล้วอัญชุลีน้อมไว้ครบทวนไว้3 หนแล้วโคตนออกไปนอกก็มีหั่นและนาทัดนั่นมาแถมเล่ายังมีเทวบุตรแถมตนองค์อาจมีนางนาถสาวสนมควรอภิรมจมจื่นได้11,000เป็นบริวารเอากันมาสู่สถานพระธาตุเจ้าตนสักสวรรค์มาลายจึงถามเต่าไทยอินตา
ว่าเตวบุตรตนมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสลีหันลังสามีบ่เศร้าจักแม่นหนอพระเจ้าจักดือขุนบุญลืออินตาจิ้งกล่าวจาตานต่อว่าบ่แม่นหนอพระตัสสปะหากเป็นเทวบุตรตนหนึ่งไส้จักมาไว้ปูจายังมีมหาธาตุเจ้าส่วนตนเจ้าเตปะมาลัยจึงจะกำไปถามข่าวว่าจาติเก่าปางลางย้อนนาบุญสังนันไส้อันเทวบุตรได้กระทำมาคุณอินตาจึงตอบท้องฮือแจงสองหันใสว่าก่อนเป็นคนเข็นใจอยากไล่เกิดห้องใต้จงปูมีใจมุตูลายแหล่ได้ต้านเขาแก่สามารถเนนกันรับเข็นเสียงจาดบุญนั่นบอกขาดตัวตันจึงมาเกิดสวรรค์ฝากฟ้าในแหล่งลาตาว่าติงสามีนางกัญญาหลายหลากหมื่นหนึ่งหาเป็นบริวารกรรมโบราณว่าไว้ว่าคนโลกใต้ยิงใจมีศรัทธาภายแผ่ตามได้ตานแก่ปุถุชนผู้มีตนบ่เศร้ารักษาศีลเล่าคืนวันบุญตัวตันเป็นหมื่นอยู่ละลื่นด้วยอานิสงส์และนายามเมื่อเทวบุตรตนนั้นมาแล้วหลอดขวงแก้วจุฬามณีก่ออัญจุลีน้อมไว้ครบทวนไฟสามหนแล้วถอยตนบ่อใกล้ไปนั่งอยู่ใต้เจดีย์ทัดนั่นมาแถมเล่ายังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งไส้มีนางฟ้าได้20,000เป็นบริวารก็มาสู่สถานพระมหาธาตุเพื่ออภิวาทปูจายามนั่นเตปะมาลายเพ่งเจ้าขนิ่งเล่าในใจยืนสงสัยพอแล้วจึงถามตนแก้วอินตาว่าเตวบุตรตนมาก่อนหน้าแก่นางฟ้าสาวสลีวันหน้างามดีจึงจ้อยจักแม่นพยอดซ้อยจักเลือพญาอินตาจึงมีว่าจัดวาจาต้านต่อว่ายังบ่แม่นหนอพระจอมธรรมหากเป็นเทวบุตรสามัญแต่ไส้จักมาไว้พระจุฬามณีความสั่งกามีบังเกิดแก่เจ้าตนพระเสดเตปะมาลัยเจ้าจึงถามไปแถมเล่าว่าจาติเก่าปางลังเพราะนาบุญสั่งโสดได้มาโผดโผยยามนั่นคุณสวรรค์จึงต้านเก่าหูรู้ข่าวขี่ยาว่าจาติเดิมมานั้นไซมันเกิดลุ่มใต้แผ่นปัทวีศรัทธามีบ่อขาดได้ให้เข้าเป็นที่บาทเป็นตาลแก่เจ้าศีลบานจอยโจทย์บุญนั้นโหดตัวตันจึงมาเกิดบนสวรรค์ฝากฟ้าคงแหลกล่าตาว่าติงสามีนางยอตานยังเข้าพิกขาหานนะเข้าน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยแก่เจ้าศีลใสจอดบุญอันนั้นโหดต่อต่ำได้จักนำไปเกิดในห้องพระเสดเจียงคานมีบริวาร20,000ยุละลื่นคืนวันตามดังได้หันแจงทีนี่และนาในขณะยามเมื่อเทวบุตรตนนั้นมาหลอดแล้วในขวงแก้วจุฬามณีก็ยออัญจุลีน้อมไว้ครบทวนไข่3 หนก็เอาตนคดออกไปสู่ภายนอกตามเปิงทัดนั้นมาแถมเล่ายังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งไส้มีนางฟ้าได้50,000เป็นบริวารก็เข้ามันพระธาตุจักอภิวาทปูจายามนั่นเตปะมาลายจึงจะไขถามข่าวกับตนเต้าอินตาว่าเทวบุตรตนมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้ากัญญาแม่นแหลกาหนอพระพุทธายอดซ้อยนามจินจ้อยว่าอริยเมตไตรคนอินตาจึงว่าบ่ใจหนอพระบุญมีความสังกามีบ่แล้วพระตนแก้วมาลัยจึงถามไปแถมเล่าว่าปางเก่าสังจาจึงได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศปลายบนยามนั่นหนอขุนบนอยู่ฟ้าจึงตอบต้ากำไปว่าเมื่ออยู่ในโลกกว้างมีชื่ออ้างว่าศรัทธาติสะลาจาเป็นกนิษฐาน้องเงาแห่งตนเจ้าตุทะคามณีอยู่เสวยบุรีนางห้องในเขตต้องลังกามีศรัทธาผ่องแผ้วในพระแก้วตั้งสาม
รักษาศีลงาม8 5กันมรณาจากเมืองคนจึงเอาตนมาเกิดในจันฟ้าเลิศปลายบนนี่แลยามเมื่อเทวบุตรตนนั้นมาหลอดแล้วในขวงแก้วอารามก็ยกมืองามน้อมไว้พดคบไข่3 คนแล้วเอาตนย้ายออกไปสู่นอกตามเพิ่งควรก็มีหั่นแลตาโตปะลังทัดนั้นมาแถมเล่ายังมีเทวบุตรแถมตนมีนางกัญญาได้60,000เป็นบริวารก็เข้ามาสู่สถานพระธาตุก็ยกมือวาดบูชาส่วนว่ามาหารเทนเจ้าก็คณิงเล่าในใจจึงจะใครถามเขาว่าดูลาท่านเต้าอินตาเทวบุตรตนมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสลีลักษณะงามดีบ่เศร้าจักแม่นหนอเจ้าอันจะลือคุณอินตาจึงตอบถ้อยว่าบ่ใจพระยอดซ้อยเจียงจีความสังกามีบ่แล้วพระตนแก้วเตปะมาลัยจึงถามไปแถมเล่าว่าย้อนบุญเก่าสั่งจาจึงได้มาบังเกิดในห้องเลิศปลายบนนอขุนพลบุญกว้างจึงกล่าวอ้างจาขายว่าเมื่ออยู่ในโลกกว้างใดเป็นเจ้าจ้างภาพปุรีชื่อว่าตุทะคามบันียศใหญ่ภาพเลี้ยงไข่เมืองลังกามีศรัทธาเลิศแล้วในพระแก้วตั้ง3มีเจตนางามบ่ขาดแปลงอาวาสศาลาตั้งมักกะตั้งได้ตันเลี้ยงควายจุอันกันดับขันกอยกาดชีวิตขาดดับตนบุญนั้นบันดลเกิดมาในจันเลิศตาว่าติงสาเตวบุตรตนนั้นมาหลอดแล้วก็ไวพาเกศแก้วจุลามณีแล้วเอาตนนี้ออกไปอยู่ภายนอกก็มีแลนาตัดสมิงขาเนในขณะยามนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนมีนางฟ้าเป็นบริวารได้70,000 ตนก็เอากันมาสู่พระธาตุแล้วอภิวาทบูชายามนั้นมาหารเตปะมาลัยจึงถามคุณอินตาว่าเทวบุตรมาก่อนหน้าแห่งนางสาวสวรรค์รัศมีโสภัณวิราชยังจักแม่นหนอพระบาทสัพพัญโยคนอินตาจึงต้านต่อว่ายังบ่แม่นหนอพระมุนีความสังกามีบ่แล้วพระตนแก้วเตปะมาลัยจึงถามกำไปแถมเล่าว่าบุญของเก่าสังจาจึงได้บังเกิดในจันฟ้าเลิศคงสวรรค์จุงไข่ปันบอกกล่าวให้ลูกข่าวเดินมาส่วนตนอินตาเจ้าฟ้าจึงตอบว่ากำไปว่าอยู่ในเตต้องคงเขตห้องปัทวีศรัทธามีบ่เศร้าได้บวชเป็นเจ้าสามเณรนับทุกเขนลอนไม้รักษาศีลใหญ่มดใสกันดับใจมรณาตายละภาคเมืองคนจึงเอาตนมาเกิดในจันฟ้าเลิศเมืองบนนี้บ่จะแลตะโตปะลังทัดนั่นมาแถมเล่ายังมีเทวบุตรแถมตนมีนางฟ้าได้80,000เป็นบริวารก็มาสู่สถานพระธาตุเพื่ออภิวาทบูชายังมหาธาตุเจ้าตนต้านเจ้าเตปะมาลัยเย็นสงสัยบ่แล้วจึงถามตนแก้วอินตาว่าเทวบุตรตนมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสลีลักษณะนี้บ่เศร้าแม่นหนอจะลือคนอินตาจึงกล่าวว่าบ่ใจหนอพระมุนีความสังกามีบ่แล้วตนตั้นแก้วมาลัยจึงจะถามไปว่าบุญสั่งจาติแล้วบอกกาดแก้วตัวตันจึงได้พันมาเกิดในห้องเลิศปลายบนยามนั้นอินตาตนบนกว้างจึงจะอ้างกำไปว่าเมื่ออยู่ในโลกใต้ทุกอย่างไล่อนาถามีศรัทธาองค์อาจบ่ได้ใส่บาตรเตตากล่าวจีหือแจ้งที่สัญญาบนนั้นนาบอกกาพากันตายจากเมืองคนจึงเอาตนเมื่อเกิดในจันฟ้าเลิศปลายบนได้หมื่นเป็นบริวาร
ก็เข้ามาสู่สถานพระธาตุวังอภิวาทปูจามหานเตปะมาลายจึงจะใครถามแถมเล่าว่าเตวบุตรตนมาก่อนหน้าจักแม่นนอลาอริยะเมตไตรจะเลือคนอินตาจึงต้านต่อว่าหากบ่ใจหนอพระมุนีพระมาลายสังกามีบ่แล้วตนแก้วจึงจะถามด้วยกำงามแถมเล่าว่าย้อนบุญเก่าสักจะจริงว่าฮือมาเกิดในจันฟ้าเลือดปลายบนยามนั่นคุณอินตาตนอยู่ฟ้าจึงตอบตาแก้วตั้งสามมีเจตนางามสะอาดไปสู่พระธาตุเจียงจีเอาดอกกันนิกาดีน้อมไว้อธิษฐานไฟดวงในเอาหัวใจตั้งไว้ตั้งเตียนใต้ปูจาบนนี่แลทัดนั้นมาแถมเล่ายังมีเจ้าเตวบุตรแถมตนเล่าใส่มีนางฟ้าได้100,000เป็นบริวารก็มาสู่สถานพระธาตุจักอภิวาทปูจาพระมหาเถรเจ้าหันแล้วเล่าสงสัยจึงจะใครถามข่าวกับตนว่าเตวบุตรมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์รัศมีโสพันผ่องแผ้วร้อยว่าแม่นตนแก้วอริยะเมตไตรยามนั่นอินตาเจ้าฟ้าจึงไหวพระมาลายเป็นเจ้าว่าตนนี้ก็ยังบ่แม่นนอนเน่าโปธาในอติตาลวงแล้วแต่เมื่อนานเมื่อก่อนมันอยู่บนทุกทารุณกันยากบ่เว้นจากศีลธรรมใจบ่ดำฮึกหยาบเว้นจากบาปจุอันยังมีในกาลวันหนึ่งก็ไปสู่ท่าอาเป็นติลาบดอนชายก็หันชายไหลข่าวพองมาแสงต้องส่องเอาใจมีวันณะไว้วาดเป็นดังจาดเงินขามันจึงเอามากองก่อแปลงเป็นจ่อเจดีย์ศรัทธาดีผ่องแผ้วก็อันโจเลน้อมไว้ทวนคบไฟ3 คนจึงถอยตนขาดออกไปนั่งนอกตามเปิงแห่งตนก็มีวันนั่นแหละนาเนตรที่ตั้งขีญาอันสังวันนาวิเศษจากห้องเหตุปัทมะไลเก่าก็บังคมทรงเลศเสด็จสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทเราเจ้าข้าทุกท่านกันปฐมบทแห่งการเทศนาธรรมพระเวสสันดรชาดกนะครับในเบื้องต้นคือมาลัยเกาบนละมวลเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอสักกรรมหนึ่งจะได้งบน้อมถวายกันเทศกันธรรมบูชาพระธรรมศรัทธาที่เดินทางเข้าสู่ยังอารามวัดโลกโมลีขณะนี้มีการแสดงพระธรรมเทศนาสื่อโหราจตาคือเป็นมังกรกับตนกับตัวเพราะฉะนั้นตันใดจะบูชาธรรมก็ขึ้นมาบูชาธรรมได้บนวิหารแก้วคนใดจะบูชาตุงสตังตุงเงินตุงคำตุงชะตาชีวิตบูชาที่หน้าวิหารเจ้าแล้วอธิษฐานขึ้นมาเอามาแขวนในโคงชะตาท่านใดที่จะบูชาโคมแขวนบูชาที่ลานพระธาตุเจ้าเจดีย์แล้วก็เอาแขวนก่อนที่จะแขวนหันหน้าเข้าสู่พระบรมธาตุเจ้าเจดีย์วัดโลกบุรีอธิษฐานขอให้ธาตุข้าเจ้าทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟขอบารมีแห่งพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุอันประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์เจ้าขอให้ได้โป๊กให้ได้ห่มข้าเจ้าให้มีความก้างกุงรุ่งเรืองซื่อไปนะครับเพราะว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้จะสืบชะตาทั้งวันเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านก็จะจุ่มนุมเป็นสถาพรเป็นมงคลซื่อไปในปีนะครับปีใหม่ปีหน้าตัวแล้วก็ตั้งแต่นี้ลอยกระทงเดือนยี่เปงชีวิตจะสว่างสวัยซื่อไปตุปี้สันติเดี๋ยวไข่เกณฑ์ตุปี้ถามกรรมเดี๋ยวรอท่านเจ้าคุณกรรมเนาะวันนี้แล้วก็ศรัทธาท่านใดมาแล้วยังไม่ได้รับฝ้ายมาหยิบฝ้ายก่อนแล้วไปแขวนที่โคงชะตานะครับเจิญได้เจิญนะครับเจิญได้เวลาล่วงเลยไปขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาสันติจิระบรมโลกนาถและอธิษฐานนะ
ก่อนที่จะแขวนขึ้นบอกกล่าวนะครับปายนะครับขึ้นแล้วก็มีมาลัยปายมาลัยเก้ามาลัยปายกระถาปันนะครับกระถาปันสืบไปเพราะฉะนั้นพ่อแม่ศรัทธาพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับเราร่วมด้วยเราช่วยกันนะครับพ่อแม่ศรัทธามาได้ยะเดี๋ยวรอสักกรรมนึงนะครับเดี๋ยวได้ท้อมถวายไฟเกณฑ์ตอนนี้ท่านเจ้าคุณมาแล้วนะครับก็ได้นอบน้อมเป็นประธานนะครับถวายกันเทศกันธรรมศรัทธาพนมมือขึ้นที่อยู่ในวิหารก็ดีที่อยู่ต่างบ้านก็ดีพนมมือขึ้นตั้งใจจะได้อาราธนานอบน้อมท่านเจ้าคุณนะครับเมตตาประเคนกันธรรมนะครับปฐมบทในการเปิดงานประเพณียี่เปงแต้งธรรมหลวงมหาเจ้าสาธุสาธุสาธุยะถาวะลิวะหาปุลาปลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังหนตุเดลาอาจในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดีสดีสีสุภาพมังคละอันผาเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธาอันมีท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลพร้อมทั้งคณะศรัทธาวัดโลกมุลีก็ได้น้อมนำเอายังจตุปัจจัยเครื่องสังฆทานได้มาถวายแห่งตนตัวแห่งอัคคพระเจ้าก็จงรับเอาก็ขอพระอานิสงส์ผลบุญทั้งหลายเหล่านี้จงกับสะท้อนเป็นปฏิปรณ์ปกปักรักษาอย่างพร้อมด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณคุณสารธรรมสารสมบัตินับตั้งแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่บ่อดบ่ยากบ่จนมาต่ำกว่าคนและบ่จนกว่าใครเฮื่อเหลือกินเหลือตานเข้าสู่แห่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เหมือนกันทุกท่านทุกคนใจญาสิติตานังลาพังโสถีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิใจญาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสาเนจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุกามาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตัมพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธากันเก้าเรียบร้อยมาลายปายนะครับบัดนี้ทำทุนสองมาแล้วกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระมหาฉันทกโรปรริยนธรรมเก้าประโยคนะครับอันนี้อยู่สำนักบุญไก่น้อยวัดพระธาตุเสาฟางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่วัดนี้อายุปันกว่าปีนะครับอยู่อำเภอแม่อายหลวงพ่อนะก็ทรงไปดูแลวัดพระธาตุเก่ากู้บ้านกู้เมืองจังหวัดเชียงใหม่อาสาธาพ่อเนื้อพระพุทธรูปสององค์เนี่ยเก้าปรริยนธรรมเก้าประโยคอนาคตท่านเจ้าคุณแห่งตนนึ่งอนาคตนะครับข
ขออนุโมทนาท่านเจ้าท่านพระครูไพบูลย์นะครับเจติยานุรักษ์ท่านดร.ดวงคำนะครับเป็นเจ้าภาพตาเนื้อแม่ลดแสนยอดหนึ่งการเกินแม่ลดนี่ปีวอกนะครับแล้วก็ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ก็เป็นเจ้าภาพแห่งกันนะครับการปีม้าบุญกุศลเขานบน้อมถวายแด่แม่ลดแสนยอดโยมมารดาของท่านพระครูไพบูลย์นะครับขออนุโมทนาแล้วท่านใดจะปูจาธรรมปัจจัยใส่ตั้งแต่ชวดฉลูคานเทาะมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วกละกาจอกุลเจิญได้เลยนะครับบัดนี้ท่านพระมหาฉันทกโรปรริยนธรรม9 ประโยควัดพระธาตุโศกฝางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่อาจจะนิมนต์แสดงพระธรรมเทศนามาลัยป่ายแม่น้อยอายุน้อยที่สุดอาวุโสที่สุดแม่น้อยมาจุดเทียนส่องธรรมครับโอ้ตัวแหนมสมาเตอศรัทธาที่อยู่บ้านศรัทธาที่อยู่บ้านฟังคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์ฟังอินเทอร์เน็ตYouTube ช่องวัดเจียงใหม่ตอนนี้ก็กำลังกระจายเสียงรูปภาพไลฟ์สดไปทั่วโลกฝรั่งเพิ่นก็ฟังตะกี้โทรมาฟังบอกหูว่าฟังขึ้นนะครับเพิ่นว่าม่วนเพราะฉะนั้นศรัทธาที่อยู่ในวัดก็เจิญเอาแม่น้อยจุดเทียนส่องธรรมศรัทธาทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับอาทิกัลยานางงามในเบื้องต้นคือศีลมัชเชกัลยานางงามในที่สุดก็คือปัญญาเพราะฉะนั้นบัดนี้ไปเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทวบุตรเทวดาเทปาหักเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองลุกขะเทวดาอากาสะเทวดาอินพรหมยมยักษ์ขุดนาคน้ำปรมัยไอส่วนเจ้าได้มาอภิรมจมจื่นณบัดนี้พระมาจโรกาธิปติสหัมปติกัดอัญชรีอัญจทิวรังอาญาจันทาสันติทะสตาปราชักขชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปะชังต่อไปเป็นมาลัยป่ายศรัทธาทั้งหลายได้ฟังมาลัยเก่าไปแล้วต่อไปเป็นมาลัยป่ายเด้อตั้งจิตตั้งใจพระศรีอริยะเมตไตรเป็นจังได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัณหาเลยะเมตไตโยโพธิสัตโตเตสาตโวดุลสัมโพเลสะทั้งหลายในเมื่ออาจารย์เทวบุตรตนมีปะเลวันได้แสนหนึ่งนั่งอยู่แล้วดังอันยามนั้นอันว่าพาเลงามมากนางยิ่งกว่าพระอาทิตย์ในปันดวงมีหมู่นางฟ้าและเทวดาหนุ่มเท่าทั้งหลายได้แสนโกรธเป็นปะเลวันก็ถือเอาอย่างเครื่องปูจาคือพระกันตะมาลาดอกไม้เพื่อจักมาไว้พระธาตุจุฬามณีการว่ามาหอดแล้วก็สักการะบูชายังพระธาตุมายังพระมหาธาตุเจ้าแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่หนวันออกแห่งพระแก้วจุฬามณีหันและนามพระมหาเถรเตปมาลัยหันแล้วก็ถามจึงท่านเต้าตนแก้วอินตาว่าเทวบุตรตนนี้นาแม้นเป็นนาเลยาเมตไตรเจ้าจะลือคุณเอ็นตาตันเต้าก็ว่ามาเติงตันและนา
การโคนเน้นตาเตลาดกล่าวเสียงขาดสุดกรรมมันว่านอคุณทำตนลงอาจคือเจ้าจอมนาฏอาเลยะเมตไตรก็เสด็จไปบทจะนั่งส่องหน้ากองตาแห่งพระมหาเถรเจ้านอบไว้เล่าจะถามว่าข้าแด่เจ้าสินงามหลายแลเจ้ามาแต่แดนใดจากไปไหนมานี้ขอเจ้าจี้ตามมิแด่เตอว่าอ่านที่นั้นมาเต้นเจ้าก็ดันเล่าไข่ปูเพื่อมาดูน้อมไว้ยังประทาจุลามณีตัดยำดีมาลอดได้ปะยอดองค์คำบัดนี้แลนะอันว่าเลยยะเมตไตรโพธิสัตว์เจ้าก็ตันเล่าพุทธาว่ามนุษย์สาลุมไตตั้งน้อยใหญ่ยิ่งใจมีหลวงหลายมนโมมีสภาวะโยสันใดมาเด่นเจ้าท่านก็ไขกล่าวตานว่าคนอยู่ดาวปัทปีพ้องมีหลายเหลือลอยพองรูปละขี่ไล่กาลีพองรูปงามดีใจจ้ามีพ้องนาดังนี้แลนะกันมหาเถรเจ้าเทพประมาไลไข่กำไปบอกแล้วเจ้าตนแก้วนอพุทธาก็ใครจะทำเล่าว่าคนหนุ่มเท่ายิ่งใจเขาคงไปตั้งบาปใจกาหยาบตาลุนเดือกาตามบุญแผ่กว้างขอท่านกล่าวอ้างใครมาพระมหาเถรเจ้าก็ตันเล่าใครจะว่าพ้องมีใจผ่องแผ้วสร้างบุญแล้วหลายภากันพ้องมีใจหันนึกหยาบกระทำบาปตาลุนคนใจบุญมีน้อยคนใจถอยมีหลายแลนะโนพุทธาเป็นเจ้าซ้ำทำเล่าโดยไปว่าบุญนั้นใดนั้นใสคนนั้นอย่าน้อยใหญ่ยิ่งใจได้คงไข่ก็สร้างสืบติดต่อโดยมาคนนาน้อยใหญ่ปาทนาไว้สันใดจงจำไขบอกกล่าวเฮือคู่ข่าวตามมีแด่เตอเทนั้นมาทุมียกเยินด้วยใจชื่นใจบานโลกเกือบหือพ้นโศกเครื่องขีขอบุญเมตได้ไกลได้น้อมไว้ฟังธรรมคนนานำน้อยใหญ่ผ่านตานาไว้ดังนี้แลนะกันพระมหาเถรเจ้ากล่าวแล้วเจ้าดอกแก้วอาลิยะเมตไตรยินมีใจเจือนจ้อยจริงกล่าวถอยไข่กำว่าแม่นคนนำน้อยใหญ่ผ่าตนาไว้จงกระทำบุญวิเศษตามกาลเขตมีมาคือฟังมหาเวสสันตละจาตกะเฮดอยวันหนึ่งไข่สดปลายโดยเครื่องตั้งหลายตามเหตุคือพระติดปันดวงดอกบัวหลวงปะดอกปานวางเป็นทานจองกันพักตบซ้อนยาผ่อนวางเป็นบอนเป็นกองกาสะลองหอมยิ่งแต่ละสิ่งปอปานเนื้อขันตั้งไว้เตียนหน่อยได้ตัวจอมจ้อตรงล้อมหลายหลากปันเนื่องหากเป็นตาแล้วเล่งดายาผ่อนเข้าปันก้อนดีงามลำดับตามขบไว้แล้วน้อมไว้ปูจาอาราธนาประเทศยังมหาเวสสันดรอันประวนหลายหลากคาถามากถึงปันคืนกับวันหนึ่งไส้เหือเมียนควายสุดไปการคนตั้งหลายน้อยใหญ่ก็ทำได้ตามทำเป็นดังกรรมเฮากล่าวเฮือรู้ข่าวขี้ยาเตียงสมผ่านธนาไฟห้อยบอกกาดก้อยแผ่พันจากได้หันตัวข้าเมื่อวันหน้าไปลุนบ่อยากจะแลน้ำส่วนว่าคนฟงได้ใจหยาบก็ตามบาปนานำเกือนั้นตาลิยกรรมหาสิ่งอันหนักยิ่งเหลือหลายบ่มีหมายได้ภาคพ้นเสียจากกเวจีคุณถือมิจฉาทิฏฐิเม็ดมืดบอดแจ้งจอดกองทำ
คนใจดำเอาหาดในพระมาตต่างบุญคนทารุณหยาบจ้ากระทำบาปกาหลงไหลคนยิงใจนั่นซอยบ่หอนได้เติงตันบ่อาจหันยังคาเมื่อวันนาไปลุนและน้ำพระมหาเถรเจ้าก็ตันเล่าพุทธาโนพุทธาตอบถอยว่าพระยอดซอยโคตมะมุนีตั้งศาสดาดีเบียดไว้5,000 ปีไว้เป็นตาเมื่อศาสนาสุดซอยคนจักถอยนานำใจมัวดำมืดบอดบ่เกิดทอดตั้งบุญปะกันนุนตั้งบาปใจฮึกหยาบพลาบอดที่ขาดเลี้ยงมันอายุสั้นปันตายคนยิงใจไหลแลบ่หูพ่อแม่วงศาบ่หูญาติกาพี่น้องจักอยู่ห้องรวมกันสนุกตั้งที่เก่าสันติ80 ปีเป็นคน70 ปีลันลงมาถึง10 วาสาเป็นเขตจะเกิดอาเพศลงลายคนยิงใจลูกไตอายุใด5 ปีก็จักมีลูกน้อยเด็กน้อยอ่อนพุตตายามนั้นนามาไว้คนน้อยใหญ่หันกันตามดงตันเถื่อนทองตามเขตของเขหาตามมะขาตั้งไตตามน้ำใหญ่วังใสก็จักใส่ใจสอดรู้ว่าเป็นหมูกวังทลายเป็นงัวควายเป็ดไก่ก็จักไล่ตีกันมือก็พันเอาค้อนตั้งหมู่ก้อนหินผาของนานันไส้ก็จักเกิดได้สับปันเป็นเม็ดฟันหอกดาบเอาเข้าลบผ่าฟันกันทุกคืนวันบ่เหือดห้อนไม่เดือดมองผ่านเมื่อนั้นคนยิงใจหลังพ้องอันเกิดปองสัญญามีพระยาหูนอดก็จักละตอดเงินตนแล่นเลลนฟังเฝ้าเข้าสู่ดาวดงดันนี่เสียไก่จากหมูลีซ่อนอยู่ดงนาตามกูหาเถินทองไก่จากห้องเบืองคนกันโกลาหนไม่เดือดหายแห้งเหือดไก่กาคนฝูงคือฝูงคนพาลาหยาบจ้าได้คำฆ่ากันตายได้เจ็บหายวายวอดบ่เหลือรอดคนใดคนฝูงไปอยู่ป่าก็จักกวาดขึ้นมาสู่เคหาที่เก่าคะเน่งเล่าเน่งหันก็จักปากันมนหมู่ตั้งตนอยู่ตามธรรมบ่มัวดำกาหยาบเว้นจากบาปจันไรทัดนั้นไปนาคนนุ่มฟ้ายิงใจจักอายุหลายยิ่งขึ้นตั้งแต่ปืน10 ปีจำเลินดีหลายแลอายุพ่อแม่10 วาสาลูกเกิดมาไปนาอายุกว่าถึง20สืบแนวดาวตอดเต้าถึง100 ขวบเข้าวาสาเขาบ่ลาละภาคเว้นเสียจากตั้งบุญจักหนุนตอดเต้าฮืออายุลูกเต้ายืนลาย200 ปีหมายเป็นขนาดบ่ได้กาดกาไก่ลำดับไปจะใจต่อเต้าได้ปันปีเกิดลูกมีแถมเล่าอายุยืนกว่าเก่า2,000ลำดับกันจะใจต่อเต้าได้10,000 วาสาเขาก็ละภาคเว้นเสียจากกองทำบุญจักนำส่งอยู่ตั้งอยู่เมื่อนานมีลูกหลานไปนาอายุยืนกว่า2-3ลำดับตามบอกขาดถึงขนาดแสนปียังจำเลินดียิ่งโยดถึงตื้อถึงโกดอาสงไขยบ่อยากจะแลอันว่าคนยิ่งใจโลกไตอายุใดอาสงไขยและมีเมื่อใดดังอันยามนั้นนามาไข้คนโลกไตยิ่งใจบ่หันคนตายคนเท่าเหตุอายุมากเต้านำนา
ก็จักลาสาพมาดบอกเกิดขวาดต่างธรรมอายุนำแต่ก่อนก็จักสันผ่อนลงมาก้อยกาดเตือนหน่อยก้อยกาดก้อยหดไหลจากสงไข่ยืนยอดลงเป็นตื้อโกดวาสาถอยลงมาจะใจลงหลอดไว้แสนปีคนโลกีมวลหมู่ยังบ่ฮู้คะนิ่งในยังมีใจพามาดอายุก้อยกาดลงมา90,000 วาสาแถมเล่าบ่เหมือนเก่าสันดีลง80,000 ปีเป็นคันตั้งอยู่หันเป็นตาก็มีแลนาอันคนจมปูนโลกได้มีอายุได้10,000 ปีญาทานและมีได้เมื่อใดดังอ่านตาทาในกาละยามนั้นคนจมปูมวลหมู่ก็จักอยู่ใจบ้านหาตนมาลบบ่ได้หาโจรมันบ่ได้ฝนตกไข่เติงตัน15 วันและเตื้อบานเมืองเรื่องลอยพระโสดาลูกลาเลียนดังนาจองใจน้ำสายน้ำไหลขึ้นล่องอยู่ห่วมห้องเดียวกันสาย1,000ไหลล่องไปหลอดต้องแดนไกลสายไหลปอกขึ้นหันหลอดปื้นดินสายจุ่มคนใจใหญ่น้อยบ่หอนได้ต่อตามพระแลนลำสอดแซวงามเลิศแล้วสุขุมันเกิดสถานต้นไม้มีชื่อไว้ว่ากับปะลูกคาตั้งของนานไหลหลากตามใจหากพระสงฆ์ย่อมตกลงตีไกลสมใจไฟจุอันก็มีแลคนเกิดมาปางนั้นใสสวยของติบไข่ยิ่งใจหูงามไหลองค์อาจพันนาปีลาจุคนภาพสกลโลกไตบ่มีคนใบมัวเมาคนมือตีนพูดขาดคนเป็นพญาติหูตานคนต่ำบ่คนตาบ่หันมืดบอดคนหลังกอดหลังคอคนตื้อคนตีนมืองอพังไล่ยกย่างย้ายเสสมโคตั้งคนอาธรรมบาปคนก็บ่หอนจักมีพับปตพีแผ่นลาคนตัวนายิ่งใจสุขบานหลายจื่นสู้อยู่กับกู้ภัยมอนยิ่งบ่พันละภาคเล่นจูจากผัวตนใจบ่หนอิ่มกายบ่หูนายเมียแปงคำเจ้าแฝงอยู่ไกลบ่ร้อนไม่เครื่องกาคนนำนาไหลหลากบ่ได้ปากจาเทียงบ่มีเสียงเฮาหาดด้วยเขตดาวแดนนาเหตุมนุษย์สาน้อยใหญ่สวยของติบไว้ยิ่งใจสัตว์ตั้งหลายแต่เก้าเป็นข้าศึกเก่าเดิมมาจักมีเมตตามวลหมู่พร้อมนาอยู่จอมก่อนละจะ4,000 ป่ากว้างกับหมู่จ้างป่าปังไปปังปอนหลายไต่เต้ากับงูเห่าดงดอนแมวและหนูนอนเป็นกู้นกเก้าอยู่กับกาโคดนำนาบ่ภาคอยู่จอมนาคแปลงกันงูเล็งหันเขียดน้อยใจอ่วงห้อยปิญาสัตว์นานาน้อยใหญ่มีไม่ตีไข่เสมอกันทุกคืนวันจะใจบ่ฮ้อนไม่เครื่องกายามนั้นนามาลอดกาละจอดเติงตันข้าจักพันไปเกิดในเมืองอันผาเสดจุมปูเป็นสัพพัญญูผ่านแผ่วนั่งเต้นแก้วเทศนานำสัตตามวลหมู่เข้าไปสู่เนรปันและนาอริยะเมตไตรโพธิสัตว์เจ้าจักวันนาเล่ายังป่าละเมปัวละมวลมีขบไว้อันตนได้ปั้มเป่งมา
จริงจักจาตันเล่าซึ่งมหาเทนเจ้าเทศประมาณไหลว่าคาแด่เจ้าสินใสผ่องแผ้วอันว่าปาลาเมแก้วเจียงคาน30ประการขบไว้คาเนได้ปั๊มเป่งมาเมื่อนำนานหลายหลาก16อาสงไข่หากเป็นไม้ยังมีปลายมักเต้าแสนมหากับเล่าเป็นพมานได้ตานจุสิ่งล้วนทวนยิ่งนานำเหตุนั้นนาเมื่อคาลงลุ่มฟ้าเป็นสัพพัญโยคนจมปูหนุ่มเท่าจริงมาเต้าหลวงลายยามจักถวายยกยืนคาใจจื่นยินดี7ขัดสี่สะอาดจริงภาษาเตตานย้อนสมบันนันไซเมื่อข้าได้เป็นสัพพัญโยคนจมปูน้อยใหญ่บ่อยากไล่ขี้มองสมบัติน้องหลายหลากตำใจหากพาทนาข้ามีศรัทธาจมชื่นยำจักยืนยอดตานยังโภชนะอาหารเสื้อผ้าพร้อมทวนนาหมู่ปัจจัยข้าขัดสีไข่อาบน้ำไว้เสียงซ้ำอินทรีย์แบ่งใจดีผ่องแผ้วดาแต่งแล้วยอดตานย้อนสมปานนั้นโสดเมื่อข้าเป็นพระโพธิโลกาคนนาน้อยใหญ่จริงงามไข่ยิ่งใจญาจกกายมาลอดข้ายอมตอดเตตานยังโภชนาอาหารน้ำเข้าพระวัตถุพร่ำตามเมบ่ใครว่าทีจุไล่บ่ว่าไล่สามานด้วยสมปานนั้นไซเมื่อข้าได้ทลัดพญาบ่มีคนปาลาเงาใบหูลวกไว้ยิ่งใจและนาแถมพากันหนึ่งใส่ข้านี้ได้ฟังธรรมโดยคบยำบ่ผ่อนตั้งแต่ก่อนเบิ่นมาอันหนึ่งกับคนผ่านมาสู่ออกปากโอไข่จ่าขอของใดน้อยใหญ่ข้าบ่ไว้เตตานแบ่งใจใส่จืนจอยตาตานตามถอยคนผ่านโดยสมปานนั้นไซเมื่อข้าได้เป็นสัพพัญโยคนจมปูไว้จอดบ่มีคนตาบอดหูตันข้าไข่ปันบอกกล่าวฮือหูข่าวอันใดเจ้าขอสินใส่บุญกว้างนำไปกล่าวอ้างขีจาเฮมนุษย์สาน้อยใหญ่หูแจ้งไว้ยิ่งใจแด่เติมว่าอันแล้วเจ้าตนแก้วหนอพุทธาก่อนยอหัตถาเพวาดยังพาธาตุจุลามณีประทักษิณดีสามตังแล้วก็สั่งอำลายังพระมหาเด่นเจ้าตนบ่เศร้าตะลงยานแล้วปาปริวันทวนนาเสด็จสู่จันฟ้าตุสิตาอันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีแลส่วนนั้นว่าพระมหาเถรเจ้าก็น้อมเก้าอัญจุลียังพระจุลามณีมหาธาตุแล้วก็โอกาสอำลายังขุนอินตาเจ้าฟ้าเฮปอกนาขึ้นหนมาสู่เมืองคนหนุ่มต้อยมาลอดได้เร็วไวแล้วก็ไขบอกกล่าวฮือเท่ายิ่งใจมีหลวงไหลบ่น้อยหูที่ถ้อยตามกามมันหนอคุณทำบุญกว้างหากกล่าวอ้างไข่ปันเขาก็ปากันจมชื่นปิติตื่นยินดีกันเดือนปีมาลอดบ่ละทอดปังลังย่อมตั้งฟังบอกขาดยังมหาชาติเรื่องไรคือเวสสันตระใสบ่เศร้าตั้งหนุ่มเท่ายิ่งใจกันเจ้าที่ตายกาภาคลาละจากเมืองโคน
ก็เอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศไปบนจุคนควรก็มีหันแลนาเนติตังขิญาสังวันนานาวิเศษจาห้องเหตุติญะมาลัยผูกไปก็ได้บังคมสมเด็จเสด็จสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาที่สดับรับฟังจบไปคือมาลัยปายพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนวันนี้ได้รับเมตตาพระมหาชันชันทกโรปรริยนธรรมเก้าประโยควัดพระธาตุโสฟางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แสดงธรรมผูกท่นสองเพราะว่าจะต้องรีบปิกวัดแถมระยะทางไกลคนใดจะเตือมการเทศการทำตัวก็แถมได้นะครับเป็นการลดตัวก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นลำดับนี้ไปเรียนเชิญไม่น้อยกับศรัทธาวัดโลกโมลีลูกมาประเคนการทำมาเจอมาเลยมาหลายๆท่านเนี้ยมาเลยหลายๆท่านช่วยกันศรัทธาที่อยู่บ้านตัวเนอตั้งใจลูกใส่บาใส่ตู้เลยอธิษฐานนะลูกสุขภาพพลามัยแข็งแรงเจริญเติบโตไวๆก็เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลในการฟังธรรมมหาจาตุเวสสันดรชาดกมาประเคนประเคนอยู่บนพุ่นการทำอยู่บนหั่นแม่น้อยแม่น้อยร่วมทำบุญแม่น้อยนี่อายุน้อยที่สุดในวัดโลกโมลีสาธุสาธุสาธุปิ๊กนั่งที่เดิมก่อนปิ๊กนั่งที่เดิมแล้วก็ได้รับน้ำหยาดน้ำใหม่ตาลอุทิศบุญละกุศลคนใดมีน้ำหยาดก็หยาดน้ำคนใดบ่มีน้ำหยาดตั้งใจเอาใจจิตเอาใจหยาดเป็นบุญเป็นกุศลเสื่อไปนิมนต์ครับผมบ่ออกแม่ออกศรัทธาตั้งหลายตั้งจิตตั้งใจครับหยดหยาดน้ำมาปอนเนยะถาวาลิวะหาปุลาปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถาลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวาสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปะลาทังกามาทะเมพันเตมินาอนุโมติตัมพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิสาธุอนุโมทามิสัพพังโตสังฆมามิโวจัตตารโอธรรมาวัฏันตุโวนาลากรวัดพระสิงห์นะครับอันนี้เพิ่นไปอยู่กรุงเทพช่วงนึ่งตอนนี้ก็ปิกมาอยู่เชียงใหม่ละแล้วก็วันพวกจะเต้แถมกรรมนะครับนิมนต์ครับมาถึงแล้วนิมนต์ขึ้นสู่ธรรมาสแก้วศรัทธาที่มาในวัดจะบูชาการทำการเทศปักได้2 จุด1ด้านหน้าวิหารจะมีขันปักจัดปัจจัยใส่ปักจตุปัจจัยแล้วท่านใดจะบูชาวันเกิดปีนักกษัตริย์ชวดสรูขานทองมะลงมะเสงมะเมียมะแมวอกลากาจอกลเอาปักตามปีเกิดข้างวิหารหลวงแล้วก็ท่านใดจะบูชาตุงชะตาปีเกิดนะครับบูชาตุงเงินตุงคำกับบูชาได้หน้าวิหารหลวงบูชาแล้วเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอธิษฐานขึ้นมาบนวิหารอธิษฐานต่อหลวงพ่อพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถแล้วขึ้นแขวนในโคงชะตาสำหรับท่านที่อยู่ในควงลานพระเจ้าบูชาพระธาตุกับบูชาโคมแขวนเขียนชื่อนามสกุลวันผู้เพื่อจะสืบชะตากุปี
นะครับเป็นมังกรมงคลกับปีเกิดนะครับเจอได้วันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปเดี๋ยวนะครับวัดจะสวยพอศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองพัดจะเด่นเพราะประชามาประคองหากทั้งสองช่วยกันวัดมั่นคงดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตานามล้ำค่าณครพิงเทียนทรงธรรมตั้งแล้วลำดับนี้ไปเรียนเชิญคุณวีรสิทธิ์เขื่อนแก้ววัยยาวัชกรวีรศักดิ์สุนทรวีรศักดิ์เขื่อนแก้วสุมาเถอะจุดเทียนทรงธรรมครับแล้วคนใดจะจุดทางประทีปบูชาธรรมอยู่หน้าข้างวิหารเนข้างวิหารเนบูชาแล้วก็เอามาจุดพระธาตุก็ได้จุดพระธาตุเจ้าก็ได้บัดนี้ได้จุดเทียนทรงธรรมบูชาธรรมแห่งพระพุทธเจ้าคาถาปันอาทิกัลยานางงามในเบื้องต้นคือศีลมัชชีกัลยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสารกัลยานางงามในที่สุดคือปัญญาณบัดนี้ท่านพระมหานารากรสำนักวัดพระสิงห์วรมหาวิหารขึ้นสู่ธรรมาสน์แก้วแล้วเตคณะศรัทธาเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมจะได้ยกอัญเชิญเสื้อเมืองเชียงใหม่เสื้อวัดเสื้อบ้านรุกขะเทวดาอากาสะเทวดาอินพรหมโยมยักษ์พุทธนาคน้ำปรมัยไอส่วนเจ้ายกมาเป็นเก้ามาเป็นประธานณบัดนี้ลั่นกองครับอัตโธจงมีรัตนัตยัสสะต่อพระรัตนตรัยก็ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรขอความสุขความเจริญจงมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้เข้ามานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ณโอกาสต่อนี้ไปอาตมาภาพพระมหานารากรยานังกุโลจากสำนักวัดพระสิงห์หลวงในเวียงเฮาเนี้ยบักไก่บักไก่กิโลปลายเดียวไปกับเดียวกับแผววันนี้ที่วัดอาตมาภาพก็มีงานเทศน์มหาญาติเหมือนกันอาตมาภาพเทศน์เมื่อตะเจ้ากันที่3ตานกันและก็อยู่ช่วยงานวัดฟังเทศน์กันที่เหลือนับตั้งแต่กันแรกจนก่อนจะมาถึงวัดโลกโมลีนี้ได้10กันอาตมาได้นั่งฟังพร้อมกับถวายปัจจัยสร้างบุญญาบารมีตอนนี้ไปอาตมาภาพจะได้แสดงคาถาพันนี้หมายความว่ารวมทุกพระคาถาที่อยู่ใน13กันของพระเวสสันดรตั้งแต่กันตัสปรไปจนถึงนครกันหากแม้นว่าจะเทศแบบบ่ย่อชั่วโมงเดียวก็ตึงบ่กุ้มเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็อาจจะรวบลัดตัดตอนไปแต่ครบ13กันแน่นอนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องศรัทธาตั้งโสตประสาทหูดาฟังเป็นลำดับสืบต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพสเตวะลาวันนาเปติอิทังสันตากัมเปลาวะทงโอปานิสยานิโอทาลาเมวิหารันโตโปคาลาวาสังอาลาภกเทสิเอสาจันทนาจุนเนนะปุจจาโตเมโสเมกตาโตมหาทิสัสสะบุญทัสสะมาตาหิสังอนาคตาติพันเตสุวรรณมาลายามัญญาตะวังโพธิโตอาสิเตนะไมหังอุเลโหตุมาล
ลาปุญเยนะนิมิตาติญาเจธาทาเวเหตมเหหิปุจจาไมหังปะเตเทตาตาญาอิจันโตตุมหากังยะธาโวปัฏฐานาตถาติสมะเนสมานาพุตตาภิกขุนีภิกขุนาสิกาธรรมาเจวสุธรรมาจาสังฆาตาสิจาสัตตมาเขมาจาโอปาลาวันนาจาปตาจาลาจาภิกขุตามีธรรมทินนามหามายาวิสาขาจาภิสัตตมหาติพุทธเตวาลาวันนาเพวาลาโสทาสัทธาวะเลปันตาปัญญาจาโลปปังเกยังตุยหังมานะโสปิยันติเทวะลาจนะโมตยาตุกิงปะปังปะกะตังมะยาลัมมาจาเวสิมังธนาวาโตทาลานิลุหันเตนะเจวะเตกะตังปะปังนะเจเมตาวะสิอภิญญาปุญญัญจะเตปะเลเกนังเยนะตาวังวัฏามิหังสันติเกมะลานังโตยหังเวนะภาโวภาเวสเตปฏิคันอาหิเมเอเตวะเลทัสสะปะเวจจโตเตวะลันเจเมอะโทสักกาสัพพะปุตตานาเมสราสิเวราจัสสะพัทธันเตตัณหาอาสังนิเวสเนนิลาเนตาเนลาภโมเนลาขิยะถามิขิโพสตินามะนาเมนะตัณหาอาสังโพเลนทาตาโพตังละเพทาวะละทังญาจาโยคังอามาจาเลงปุจิตังปฏิราโชหิทัสสะวราคันธานิทิตาขีญาเก่ายังกาถานายทัสสะบอน19กาถาก็แล้วเป็นห้องก่อนและนามตาโตจุตาสะโพสติขัดติเยอุปจันทาเชโตตารัมเหนากาเลสัญจเยนาสัมมากัมมิตัสสะมาเสตาราญิตวากาลนติปุลาปะทักขินังเวสานังเวทิญามัจเจชาเนสิปุสติมะมังนะไมหังมาติกังนามังนาปิเปติกาสัมภวังชาโตมาหิเวสาเวทิญาตัสสัมมาเวสันตโลอาโหยะทาหังคาลาโกโหมิชาติยาอาตาวาสิโกตัฏฐานิสัจจปัสสะเททานังทาตงวิจินตายิงหาทายังทาเถยยังจักขุงมังสังปิโลติลังปิจาทาเถยยังกายังสาเวตวายะทิโกญาจาเยมะมันติสาภาวังจินตายันตัสสะอากัมปิตามาสันทิตังอากัมปิตาทาปัทเวเจเนโลวานาวาตังสังกาติปะโลหะกาจนาคาโลมาปังกาตันตาลาจัสสิลาปะไก่หาตาคินาพาหุงเก่งบางยาจันติภามนาหาติลัตตนัตตยังเทวายาจามาสิวินังลัทธวัฏานังทัทาหิปะวะลังนาคังอิสาตันตังอุโลนวันติทัทามินาวิกัมปามิยังยาจันติภามนาปะพินังโกนจาดังทันเตอุปาเวหังคาโชตมันติหัตถิขันธโตโอรวยอาจาคาทิมานาโสภามานังอาทาธานาเสวิกาภิกษานังตาทาสิโลมะหังโสสนังโ
เจโนตาลามินาคาเลสัญจยังอาปัสสิโธอุโลกัสสะปวาสโตสุตวานานาทโตทิตาวาลินิวาปเวทติสกันทันจาหนุจังคีวานังกาจติภิลุกาสากทาจาอนุจันติปตังคาจติปฏิกายาสัสโสอิทิสังหัสสะปุระโตปฏิกาคาจติมาสินิกาทาจาอนุจังคีวันังคาจันติเอกิกายาสาสิวายาสุตวานาโมโหอุตตรัสเตปุเรสากทาจาอนุจังคีวันังขจติภิลุกายาสาอินทันสายาถาเวสันตโลราชาชนามาโนสเกปุเนเสเวนังวาจนาเทนะสัมหาลัทธานิลาจติสัตตาหาติสเตทัตวาสภาลังกาวาสิภูเตสุวรรณกาเทมาตังเคเฮมากปานิเววาสเสอาลุนเฮคามานิเยปิโตมะลังกุสปานิปิเอสะเวสันตโลราชาสัมหาลธานิลาจติสัตตาอาสาสเตทัตวาสภาลังกาลาภูสิเตอาชานิเยทิสวามิคาทานังโยธานังขวังสัญจาริตังวเนเทนุวะวัจจคิทาวากาทังมัทิกาลิสสิทิสวาสัมปติเตโคเลทุมาเคสุปัลลวังคเมอาเคตัญญายเตมาติภวิตันเตมังอาปยังยตะวังสิวายาสุตวานะมุหุโอตาลาสเตโพเลสเตอาภิจิตายายาเวทัพพังกาตุกิชยาอาภิสาคลาปลิยันตาทางโนตาสังหาตายังสุขาวาวัตาอิติโยยาสามิเกทุขิตามิสุขามิจันติอัตตโนเนกมันเตมหาลาเจสีวินังลัทธวัฒเนตมหังอนุพันธิสังสัพพกามตโตหิเมติตาปะตามะลาเวมหาลาจามัตติสัพพังคโสภนังอิเมเตทะหาลาพุตตาชาลีกันหาจินาจุโพนิเคปาลคเนคาชามะยันเตโปสยามะเสติตามะลาวิลาจกุตเตมาทิสัพพังคโสภนาปิญญาเมพุตตกาเทวชาลีกันหาจินาจุโพตายามหังตันทารามิสันติอลัญเยชีวิโสกินันติตามะระวิมหาลจาชีวินังรัฐวัฒโนสาลีนะโมทันังพุทธวาสุจิมังสุปเสจานังโลกาภลานิพุนจันตากาทังกาหันติตาลกาพุทธวาสตาปลากังเสโสวันเนสตาลาชิเกนุขปเตโสพุนจันตากะทังกาหันติทาลกากาสิญานิปทาเลตวาโคมาโกทุมภารานิจักุสาจิรานิทาเรนตากะทังกาหันติทาลกาวายาหาหิปาลิญาณิตวาสิวิกายะระเทนะจะปฏิกาปริทาวันตากะทังกาหันติทาลกาโกตาคาเรสยิตวานานิวาเตภูสิตาคาเลสยันตาโลคามูลาสมิงกะทังกาหันติทาลกาปาลังเกโสสยิตวานาโคนาเกจิตาสันทะเรสยันตาตินาสันทะเรกะทังกาหันติทาลกาขันธเตวิลิมเปตวาอาคาโลจันทเนนะจารโชชลานิทาเลนตากะทังกาหันติทาลกาจามาเรโมหะระหะเทหิเวจิตังคาสุเขทิตาพุทธาตังเสหิมังกาเสหิกะทังกาหันติการกา
ตามะทังปะกาเซนโตสัทธาอาหาตมาลาเวราชปุติมัทิสพังคาโสปนามาเทวาปาริเทเวสีมาจะตะวังวิมโนอาหุยะถามะยังภวิสามาตถาเหสันติทาลกาอิทังวัตตวานาปักกามิมัตติสพังคาโสพนาสิวิมัคเขนาอันเวสีปุเตอาทายาลักขณาติตาโตเวสันตโลราชาทานังทัตตวาคติโยปิตุมาตุจาวันทิตวากัตวาจะนังปะทักขินังจตุวาหิงละทังยุตังสีขะมาลุยหาสินทะวังอาตายาปุตตาตารัญจาวังกาปายาสีปะพะตานาเตตะโตเวสันตโรราชาเยนะเสปะหุโกจาโนอามันตาโคตังกัจฉามาอโรคาหุตุยาตโยตินิคัมมิตวานาคาลานิวัติตวาวิโลกิเตตถาปิปัทวิกัมปิสิเนรุวานาวตังสักกติอิขามตินิสาเมหิรัมรูปังวัติสติอาวาโสสิวิเศษสัพเพติกังภวานังนะมันมะมันติตามัทังปะกาเซนโตสัทธาอังหาตังพมะนาอันวาคะมุงเตตังอเสอะยาจิงสุยาจิโตปฏิยาเทสิจตุนังจตุโลหะเยติอิงคามาเทนิสาเมหิจิตาโรปังวัติสติมิคาโรหิตาวันเนนะทักขินัสสาวะหันติมันเตอาเกตาปัญจโมอาคาโยนังละธรรมยาจตาตาสตังปฏิยาเดสินาจัสสุปะหะโตมะโนตาโตเวสันตาโลลาจาโอโลเปตาสักกังอาสาสัญิอาสาละทังพัมบานาสาทเนสิโนติตาวังมาติกันอาจินังคันนาทิละอุกาเอสากานิทากาอะหังจาลิงคันหิสามิขะลุโกภาติโกหิโสเตตะมัทธังปะกาเสโตสัทธาอาหาราจาภุมาลังอาทายาราชปุตติจาทาลิกังสัมโมทมานาปะกามุงอัญญมัญญังปิยังวัฏาติตานะกันคาถานิทิตาขิยากล่าวยังคาถาในตานะ13 กันได้3 กันละเนอโยมก้อยอดใจฟังอาตมาจะย่อให้โยมมาท่ากลัวมาถึงกันที่4 5 6 7 และ 8 ตามลำดับยาเทเกเจมาโนจาเยนเตอโนมาเคปติปะเกมากันเตปติปุจจามากุหิงวังกตาปปะโตเตตัทาอัมเหปัสสุสิตวากะลุนังปาลิเทวัญยุงทุกขันเตปฏิเวเตนติทุเลวังกตาปปะโตติยาเทปัสสันติปะวะเนธาลกะภาลิเตตุเมเตสังภลานังเหตุมิอุปโลตันติธาลกาโลทันเตธาลกาทิสาอุภิคาวิปุลาทุมาสัญญาเมโวนามิตวานาอุปาคาจันติธาลเกอิทังอาเจลกังทิสวาอภูตังโลมะหังสนังสตุกะลังปวัตเตสิมัตติสัพพังคโสปนาอาเจลังวัตโลกัสสามิงอภูตังโลมะหังสนังเวสันตาลาสะเตเจนะสยามเมโวนาตาทุมาเตชิตังจังเคปิงสุปตังยะคาอนุกัมปายะธารเกนิขันตาทิวาเสเนวาเจตรัตมุปาคมุนติตะมัทังปะกาเซนโตสัทธาอังอาเตขันตวา
ทีขามัทธานังเจตารัฐามุปาขามุงอิทิงพีตังชนะปะทังปะหุมังสังสุโรตกันติตะมัทธังปะกาเสนโตสัทธาอาหาเจติโยปาริกาเรโสติสัตรคนามาคตังโสภูมาริอะยังอายาปติกาปริทาวติไวยาหิปริยายิตวาสิวิกายาระเทนะยัสสะชะชะมะเทอารัญญาสมิงปฏิกาปริทาวติติตะมะทังปะกาเซนโตสัทธาอังหะตังทิสวาเจตปะโมคาโรตามานาอุปากามุงกามิเตหิปะกะโตอโนปะโตสิมังทิสันติโกสัลลันเจวะเมสัมมาอะโทสัมมาอะนามายังอะโทปิตาอะโรโคเมสิเวนัญจาอะนามายังอะหังหิกุญชลังราชังอิสาทันตังอุโรหะวะเหตัญโยสัพพยุตตานังสัพพเสตังขโจตมังปันโตกัมภาลันสัญจนังปะพินังสาโตมาตานังพันติงสาวาลาวิจานิงเสตังเกลาสาสาติตังสเตตัจจตังสุปัตยังสาตปนังสหัติปังอาคายานังราชาวะอิงพระมานานังอัฏฐาทานังตัสสมิงเมสิวิโยกุทาปิตาจุปะหะโตมโนอาวาโรจสิมังราชาวะกังคัจฉามิปะปะตังโอกาสังสัมมาชานาทาวเนยทาวาเสสาติอะหังคัจฉามิพะหาวเนอโรคาเตมหาสุขาติวนาปเวสนะคัทธานิธิตาขีญากล่าวยังคาถาในการวันณประเวทอันมี57คาถาก็แล้วเป็นห้องก่อนแล้วอาโหวาสิกาลิงเคสุโจจะโกนามาพามโนตัสสะปิตังหาลาปาลิญานาเมนามิตาตาปนาตานังตัทธาคาตาโวจงนาทีอุทางกาหาลิยาทิโยนังปาริปัสโสเอวังหาทาลิยังสติงทุกขตังวัตเตยาติมันตังยิสุโรหะคตาเยตังเจนะสัพพะตังโสเอวังทาหาลิยังสติงอมานาปังวัตเตยาติมันตายิงสุโลอะคตาเยตังเจนะสัพพะตังโสเอวังทาหาลิยังสติงอมานาปะวะสังวะสิงชิเนนะปฏินาสหายาตาวังวาสาสิจินัสสามาตันเตชีวิตาวาลังนาหินุนาตุยหังกันละยันเนปิตามาตาจะโสภะเนอัญญังพัตตาลังวินทิงโสเยตังจินัสสาปะทังโสเอวะทาหาลิยังสติงโทเยทันเตนาวะมิยังอากาตังอาคิหุตากังเยตังจินาสาปะทังโสเอวังตังหาลิยังสติงสัมมะเนพระมะเนโนนาพระมัจจาริยาปรายเนยตาวังโลเกอภิสัสสิศิลวันเตปะโหสุเตยตาวังวาสสิจินาสาเอวังทหาลิยังสตินะทุกขังอหินาหาทางนาทุขังสติยาหาตังตันจาทุขันจติปันตยิงสุละโหคตาสวัตเตปุลิสานังพิปติตาขจายติกุเลอาจาคิงจิโนรมายสติเตนะเตภมนาขจามินาติอุตกังหาลิยาพิโยมังปาริปัสสิงสุตยาจินเนเมอุตกะมหาริอาหังอุตกะมหิสังมาโหติโกปิตาอาหุตินาหันตามิกุเลจตายังตังอุตกะมหาลิเอวังพระมนาจานาหินาเตวจามิหังคะเลส
สัจเจเมธาสังฆาสิงวานายิสสิพระมนาเอวังพระมนาชานาหิหินาเตวะชามิสันติเกตินัตถิเมสิปัชนังวาทานันทันเยนะพระมานิงกุโตหังทาสังทาสิงวาอานายิสามิโพธิยาอะหังโพธิอุปาทิสังมาโพธิกุปิตาอะอุติเอหิเตเจตวานาหะทะยังตวะตังเมสุยิธาอาโทภลาตัสสะอาจิลาจักโคนิชิสะเลเตสะหังปะหิโตทุโตเจตพุตตสุโนหิเมลาจาพุตตังนายิสามิยติชานาหิสังฆเมติปิญญาสะเมปิโตทุโตปุณาปตังทัตามิเตอิทันจามาโตโนตมพังมิคาสติจาพระมณตัญจะเตเอสมาคิสังยตาสัมปติกามโทติจูจักขะทานิธิตาขียากล่าวยังคาถาในการชูโชค79คาถาก็แล้วเป็นห้องเดิมก่อนแล้วเอสาเสโลมังหาภมเมปัมปะโตขันธมาตันโนยัตตาเวสันตาโลลาจาสหาโปเตหิสัมมติทาลินโตภามนาวันนังอาสาทันจามาสันจตังจัมมวาสีขมาเสติจตาเวทังนามาสติติเอเตนิลาปฏิสันตินานาภาลาตาลาตุมาอุกตาอาภาคุตาวานิลาอัญจนาปปตาภาวาสกานาคาทิลาสาลาพันธนามาลุวาสัมปเวเทนติวาเตนะสกิงปิตาวะวานาวาอุปาลิโทมาปาลิยาเยสุสังเยติโยวาสุยงาเลนะโจหะโกกิลาสังฆาสัมปตันติทุกมาโทมังอาวายันเตวะขัดฉันตังสาขาปตาสมิลิตาละมายันเตวะอาคันตุโมทายันเตเนวาสนังยะทะเวสันตะโลลัจจาสหปุตเตหิสัมมาเตตาเรนโตพระมนาวันนังอาสาตัญจามาสัญจตังจัมมวาเสชามาเสติจตะเวทังนามัสสติติอัมภากปิถาปนาสาสาลาจัมภูวิเพทกากาลิหาลิตากีอามาลกาอาสันหาพันลาลานิจาจารุติมพันรารุขาเจนดานิโคทาจากาปิตันนามาตุมาตุกาเทวันเตนิเจปะกาจุตุมปะระปะเรวัตตาทาเวยาธิกามาตุงอเนลกังตัตถะสกามาทายะปุญจเลอัญญาตาปุปิตาอัมภาอัญเยติทันติโทวิลาอัญเยอามาจะปักกาจะพิงคาวนาตะทูพยังมานิเจวะปักกานิวันนาคันธารสุตตมาอาเทวะอาชาลิยังหิงกาโลปฏิปาภาติทาเลนโตพระมนาวันนังอาสาทันจามาสัญจตังจัมมวาเสชามาเสติจตะเวทังนามัสสติตังตวังขันตวานามิทิตาขีญากล่าวยังคาถาในการจุลพลอันมี35คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วข้าจันโตโสภาราทวาโชอัตสาอาจุตังอิสิงเทสานาตังภาราทวาโช
สมโมทิอิสินาสหกัจจินุโพโตกุสลังมิคากินเนเจวาโนพระเมอะโทพระเมอะนามายังอะโทอุนเจนายาเปมิอะโทมูลพลาพระหูอะโทดังสาจามากาสาอัปปะเมวาสิลิงสปาวันเนภาลามิกากินเนหิงสาไมหังนาเวจติพระอุนิวัสสะปุคาเนอาสะเมสัมมโตมะมานาพิจานามิอุปนังอาภาทังอามาโนรมังสวาคาตันเตมหาพัมเมอาโทเตอาโทรากตังอันโตปวิสาพัทันเตปันเทปังขาลายาสุเตตินเตนะดุกานิปิยาลานิมาทุเกกาสัมมาลิโยภาลานิโคทากาปานิปุญจาภเมวะลังวะลังอิทังปิปานิยังสีตังอาภาตังยินลิลาวัตราตาโตปิวะมหาพัมเมสัจเจตวังอภิกังคสิติปฏิคาหิตังยังทินังสัมปัสสะอาคิยังกัตตังสัญชยัสสะสกังพุตตังเสเวเยเบปาวาสิตังตมะหังคัสสนะมาคโตยาติจานาสิสังสเมติทัสัญจาอิจสิอาทาวาตโจมาตาพุเตอลัญเยเนตุมากโตนาตาสะโภกาวิชันติทานัญญัญจาภามนาเตโลกาติตันเตพระมนากาธรรมภาปตาลิภูลาโกวิลาลาจะปุพิตามาหิสาโสนาสิงคลาจัมปะกาจะสมันตโตอากุจาจะปาลกาจะจิตารกาจะปิติปิโยเจลกาจะวิคาสาธาสีหาโกกานิสากตาอาทาปทาจะมูลาปาทาคินังอุทาจิตโตปะกามิยาทาเวสันตโรอะโหติมหาวนะกถานิทิตาขิยาเก่ายังกถาในกันมหาปุณ81กถาก็แล้วเป็นห้องนึ่งก่อนแล้วโอเทหิจาลิปติตาปุลานังวิยาติสติพระมานังวิยาปัสสามินันทิโยมาภิกิระเรติอะหังปิตาตาปัสสามิโยโสพระมนาวาเตสติอาทิโกวิยะอาญามิอาติติโนปเวสติติกัจเจโนโพโตกุสลังกัจเจโพโตอานามะยังกัจจิอุนเทนายาเปตากัจจิมูลบาลาภะหูกัจจิดังสาจามากาสาอปะเมวะสิลิงสปะวันเนภาละมิคากินเนกัจจิหิงสานาเวจติเตกุสลันเจวะโนพระเมอะโถพระเมอานามายังอุเจนายาเปมะอะโทมุลพลาภะหูอะโทดังสาจามากาสะอัปปะเมวาสิลิงสปะวันเนภาลามิคากินเนหิงสาไมหังนาเวจติสัตตโนมาเสวาสตังอรัญเยชีวิโสกินังอิทังปิปัทมังปัสสามิภามานังเทววันนินังอาตายาเวโลวังดันตังอังคิอุตังกามันตะลุงสวะคะตันเตอะโทเตอะทุราคาตังอันโตปวิสาภัทันเตปะเตปะกาลายาโสเตตินดุกานิปิยาลานิมะทุเกกะสัมมาลิโยภ
ภาลานิโคตกะปะนิปุญญาปะเมวะลังวะลังอิตังปิปานิยังสีตังอาภัตตังคิริคาปะวะลาตะโตปิวามหาภเมสะเจตวังอภิกังคสิเตอะตะตะวังเกนะวันเนนะเกนะวะปนะเหตุนาหาลาจันยังตามาถังปะกาเสนโตสัทธาอาหาทุจติอาสเมกันหาจินังอปัสสันติโกมาลินจาลุทัสสะนิงโสโนนากาปโนตาโตจิลังโลจติอาสเมกันหาจินังอปัสสันโตวานานิจาสลาสาสิลาสาวันทามิสุปฏิเทจะอาปะเกตินาลตานิโอสัทโธยปปตานิวานานิจาอโรคะยังวัจจตาอายังโนเนติพัมมโนตาทายังอาสิโตชาโตนะภาละหังตัรเรยโนสุนาจวัตโนปาตาภาละหังตัรติพัมมโนเอเตตัทาวิลาปิงสุกุมาลามาตุคิติโนติกุมาลคาถานิติตายังคาถาในการกุมาร101คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วครับก่อน3เชียงใหม่เลขทะเบียน5480เชียงใหม่ย้ายรถนะครับเลขทะเบียน5651เชียงใหม่เลขทะเบียน8692เชียงใหม่เลขทะเบียน9285เชียงใหม่เลขทะเบียน363เชียงใหม่เลขทะเบียน5480เชียงใหม่ย้ายรถด่วนครับนิมนต์ครับได้8กันลวดนะเด้ออดเอาแหม6กันจะจบนะวันนี้ปะท่ากลัวได้แอลลอยกระทงแน่นอนเนาะบ่ถึงเที่ยงคืนบ่เลิกเนาะ ต่อไปคาถาพันในเบื้องบาทของกันมัททีตั้งใจรับฟังเป็นลำดับสืบต่อไปตามาทังปะกาเซนโตสัทธาอังหาเตสังลาลาปิตังสุตวาตะโยภลาวาเนมิคาสีโหพยาโคจาติปิจาอิทังวาจานามาราบุมาเหวโนราจาพุทธิสายังอุจจาโตอากาตามาเหวัมหากังนิโพเกเหตาเยตาวาเนมิกาสีโหเจนังวิเหทยาพยาคลักขณาติอัพพลาภาลิโนลุขาสภามุยหันติเมติสาตาสาสายันหากาลัมหิอาสมาคามาดังปฏิอัตถังคาตัมหิสุนิเยภาลาปันเทอุปัตตะหุงนิเจโวลัมภะเกสุนิเยทุเลจวัตตะอัสสโมยัญจาเนสังอิโตหิตาหิโตหิสังตันเตปุญจยงโภจานังโสโนนาคติโยเอโกปันนาสาลายาอัจจเตโตเสนโตตาลเกจเตมะมังทิสาอนายติเตนะพุทธกาไมหังกัปนายะวลากิยาวัจจุคตาบังเตตันเตหังสาบุปาลิปันละเลเตโนนะพุทธกาไมหังกัปนายะกานานาสมิงมหาภาลาธรรมเมนะภาตโรโหธรรมขังเมเตตายาจิตาอวารโรตัสสะหังภาลิยาราชปุตตาสาเตเรมาโตตัญจหังนาติมัญญามิรามังสิตาวโนปตายังสังเวสนังปฏิอาหันจัตพุเตปัสสยังชาลิกันหาจินันจุภูปะอุนจิตาโมลาพลังพักโข
จายังอนัปปะโกตะโตโอปะตังคัสสามิมะขังเมเททายาทิตาราชปุตติจโนมาตาราชปุตโตจโนปิตาธรรมเมนะภาตาโรโหตามะขังเมเตตายาทิตาเตตะมัทธังปะกาเซนโตสัทธาอาหาสัทธาตัสสะสะลาปนามายะพาหุสกุณาปินาวัตสันติมาตาเมโนนันทารกานาโคโนเทวะปัสสามิเยนะเตนิหตามตาวิจารันติโลกามุเลสุปปะเตสุกุหาสุจายิติมัทธิวาราโรหาราชปุตติยาสัสินิพาหาปะไขหากันทิตาตาเทวปฏิตาจามาติตามัทังปะกาเซนโตสัทธาตายาจปุตตังราชปุตติโอทาเกนาภิสินจิตาอาสัทธานังอาสัทธานังวิติตาวานาอาทานังเอตมัปลวิติอาทิเยเดวะเตมัทถิงทุกขังอาคาตุมิจิสังฆลิโทยาจักโกทาลิโตพุทโธพระมโนคาลามาคาโตตัสสะทินาตาวติงสาสักอินทาอิเตมัทธิพุตติยาสาสิเนเวสันตรัสสะอนุโมทิพุตตะเกทานามุตตะมันติเก่ายังคานหาในกันมัทธิ90คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วตามมัทธังปะกาเซนโตสัทธาอังหาตาโตรัญญาวิวัสเนสุนิยาสุกะมะนังปฏิสักโกพระมนาวันเนนาปะโตเนสังอาติสัทธาติกัจจินุโพโตกุสลังกัจจิโพโตอานามะยังกัจจิอุนเชนายาเปทากัจจิมูลภลาภหูกัจจิดังสัจจมากัสสะโอพระเมอะโทพระเมอะนามะยังอะโทอุนเจนายาเปมาอะโทมูลภลาอะโทดังสัจจมากัสสะอาเปวาสิลิงสปาวันเนภาลามิคาวะกินเนหิสาไมหังนาวิจติสัตตโนกาหาจิโนจาอายังตาตาภามโนลัทธิยาปะกะโตติคะเลจาตังวันทาสิยังนาจายังพระมโนตาตาธรรมิกาโหติพระมนายะโคพระมนะวันเนนะคาทิตุงตาเนนะนิยานามานาปิสาเจนาคินโนตาตาอุเทคาสิติราชปุตติจาโวมานาราชปุตติจาโวมานาขีญาเก่ายังกันสักกบาลมี43คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วกาเสตังมุขามาปะเตเหมังมุตตะมัคคินานิขังวาจาตารูปัสสะอุกามุขังปะหังสิตังอุโภสัทิตาสีหาวิลาวานิขันตาอุโภสัมปเตตรูปกาจตารูปมายาเยวะอิเมติสันติดารกาติกุโตโนตวังภารัตวาจาอิเมอานิสิตารเกอาจารธรรมโนปโตกุโตอากาจติพระมณติไมหันเตภารกาเทวตินาจิตเตนะสัญชยาอาจาปนาราศีรติยโตเมรธาดารกาติเกนาวาจายาเปเยนะสัมมายาเยนะนัมมะเตโกเตตังทานัมมะทาพุทธเกมยังเมกิงเจอิทาอาทิธนันทันจาเวจติเอตุเวสันตโลราชสิวิรเทปัสสะสตุเตนะเทวังไมหังวัจจนาเหหิเตสิวิสุตโมสยามเมวะเทโวขันตวานาสิปติงราชสัญจโยอาจาปัสสะดาหติอัสสา
ราธาปฏิเสนาสนาหายันโตมังเนขมาจะมังอันเวนโตพระมนาจาปุโรหิตาตโตสัตติสังหาสานิโยทิโนจารุตัสนาคิปมายันโตสันนาธานานาวัฏเทหิอลังกตานิลาวัฏาตระเนเกปิตาเนเกนิวาสิตาอัญเยโรหิตาอุณาหิสาสุตาเนเกนิวาสิตาคิปมายันตุสันนาธานานาวัฏเทหิอลังกตาหิมาวายาธาคันธาโรปปะโตคันธามาธโนนานาโรเกหิสัจฉันโตมหาภูตาคนาลโยโอสะเทหิจเทเวหิติสาภติปวัติจคิปมายันโตสันนาธาทิสาพัตโตปะวันโตจัตตาโตนาคสังหาเสหิสัญจานังบาราโลเกหิจุปยังตันทาปินโตสัราวาโคนานาวานาภะโอริจากุจันตาโมปะโกจเตโอโตสัพโพพิเตโอเตหิมหาราชปปะกถานิติตาขิญาเก่ายังคาถามหาราช69คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแลตามัทังปะกาเสนโตสันทาอาหาเตสังสุตวานานิโกสังพิโตเวสันตาโรอาโหปะปะตังอเบโรหิตวาพิโตเสตังโอติกาติอิงกามาตินิสาเมหินิโคตโสยาทิโสวะเนอาชานิยาหิสันติทัจจคาเนวทิสะเลอิเมนุนาอารัญญามิมิกาสังฆาเดลุทธกาวาหุลาหิปะริคิตวาโสภะเพปะเตทัตตาวะเดวิโกสมานาติปะหิหันติเนสังวรังตถามายาอะทุสกาอาตรังเยอวารุทกาอามิตาหัตถาตาปัสสะโตปราคาตากันติอามิตานาปัสสะเหยยงอัคคีวาโอทกันตเวตเทวตาวังวิจินเตสีอภิโสธิสิยาติตะมัทังปะกาเสนโตสัทธาอาหาตโตเวสันตโลลาจาอุโลหิตวานาปปตานิสิทธิปันนาสาลายังทันหังกัตวานามานาสังตโตมาติราชปุตติโอโรหิตวานาปปตานิสิทธิปันนาสาลายังทันหังกัตวามานาสันติตามัทังปะกาเสนโตสัทธาอาหานิวัตยิตวานาพระทังพุทธาเปตวานาเสนิโยเอกังอารัญเยวิหารันตังปิตาพุทธังอุปาคามิปฏิขันธโตโอรุยหาเอกังโสปัญจลิงกโตปริกิโนอามาเจหิกุตังสันจิตุมังกามิตตตาสะโกมาลังโสรามาโรปังสมาหิตังนิสินังปันนาสาลายังจายันตังอะกุโตพยันเตหุสาเตหุปาลิสัจปานินาปริมาจตกาจิโวกุสลังปุตตะกาจิปุตตะอนามายังกาจิอุนเทนายาเปทาอาโถอโรคังโยคังเนปัญจลิงกาตาสายาจันเตโรตันตาเบระเววัตเนเวสันตรัญจามัตินจาสัมเบรัฐาสมาคัตตาตะวังโนสีอิสะโลรัจจังกะเรทะโนอุโพติชาคติญาปภากถานิทิตาขิยาเก่ายังคาถาสักกติ36คาถาก็แล้วเป็นห้องก่อนแลเอาแล้วเลิกกันสุดท้ายพระเวสสันดรเข้าบ้านเข้าเมืองญาติโยมศรัทธาตั้งใจฟังกันสุดท้ายคาถาของการสุดท้ายเข้าบ้านเข้าเมืองเงินทองเข้าบ้านเข้าจองเนาะยศถาบรรดาทรัพย์ความสุขความเจริญได้เข้าหาตนหาตัวในวันนี้ยามนี้
ธาเมนาลาจังกาเลนตังรัฐาปปาจายิตามังตะวันจาจานาปทาเจวันเนกามาจาสมาคตาเตตุกตัญจังหิโตปุตตาปุนาหจังกตังมยาโยหังสีวิตังวัจจนาปปาเจสิงอดุสกันติเยนะเกนะจิวันเนนะปิโตทุกขังอุทาปะเหมาตุญาภาคินิยาเปอาเปปันเนหิอัตโนเตตัสสะมาโทสังอากัตตานวัจจนังตังกะโลหิเมเอสิลิงคิงขันอิสิลิงขังเนหาริตวาราชาเวสังอาคาหันสิติตาโตเวสันตโรราชาราโชจันลังปวาหายิสัพพังวัตตังจัชิตวานาราชเวสมาตาราญิติตามัทังปะกาเสนโตสัทธาอาหาสีสันหาโตสุจิวะโตสัพพลังการภูสิโตปัจจยังนาคามาริหาคังคังพันธิปาลันตาปังตะโตสัจเจสหัสสานิโยทิโนจารุทัสสนาสังหจตาปลิกาลิงสุนันทิยันตาละเทสะพังตะโตมัทิงนาหาเปสุงสิวิกัญญาสมาคตาเวสันตโลตังปะเลตุชาลีกันหาทินาโจโพอโทปิตังมหาราชาสัญจโยอภิรักตุติตามะทังปะกาเสนโตสัทธาอาหาอิทันจะปัจจยังลัทธาปุเพกิสามัตตโนอนันทิยังปลิกลิงสุรัมมณีเยเยเลขาปะเจอิทันจะปัจจยังลัทธาปุเพกิเลสามัตตโนอนันทจิตตาสุมาณาพุเตสังกัมมาลัคนาอิทันจะปัจจยังลัทธาปุเพกิเลสามัตตโนอนันทจิตตาปิติตาสหปุเตกาเลนตุปิตุจังปิจะปุตตกาอาโทปิตังมหาราชาสัญจโยอภิลาคตุยังกินจิติกาตังปุญญังไมหันเจวะปิตุจะเตสัพเพนะเตนะกุสเลนะอาชาโลตวังอามะโลภวติตามัทังปะกาเสนโตสัทธาอาหะกะปะสิกันจะโกสยังโคมาโกตุมปะลานิจะสัสสุอุณหายะปะเหสิเยหิมัทเทอาโสภะทาตะโตโคมันจากายุลังอาคังทังมานิเมฆลังสัสสุสุนาหายาปะเหสิเยหิมัทถิอาโสภะทาตะโตโคมันจากายุลังขีวยังรัตนามายังสัสโสสุนาหายาปะเหสิเยหิมัทถิอาโสภะทาอุณตังโมคาภูลัญจานานาลเตจามานิเยตันโตสุนังหายาปะเหสิเยหิมัทถิอาโสภะทาอุคาตานังคิงคามากังเมฆลังปฏิปาตุกังสัสโสสุนาหายาปะเหสิเยหิมัทถิอาโสภะทาโสตัญจโสตวัจจัญจอุปนิชฌายาเสยสิอาโสภะภราชปุตติเทวกัญญาวานันทะเนสีสันหาตาสุจิวัฏาสภาภรานาปุสิตาอาโสภะภราชปุตติตาวัตติงสาอาจาลากัทาลีวัตโชปิตาชะตาเจตลตาวันเนตันตาวรณะสัมปันนาราชปุตติอโสปันทัสสะกุณีมานุสินีวัชตาจิตาปตาปฏินิโกตาปะกะพิมโพติราชปุตติอโสปัฏฐาติตัสสะจนากามาเนสงนาติวุธังวะกุญจรังสติกามาสัรคามาอิสาทันตาโอโดหะวังสามัทถิ
นาคะมาโดยหานาติวุฒังกุญจารังสติขมังสลักขมังอีสาทันตังอุรุณหวันติตังมัทธังปกาเสนโตสัทธาอาหาสะพังหิตังอารัญญามิยาวันเตธามิขาอาหุเวสันตรัสสะเตเจนานัญญามัญญังวิเหทายุงสะพังหิตังอาลัญญามิยาวันเตทะทิชาอาหูเวสันตรัสสะเตเจนานายามันยังวิเอตายุงสะพัมหิตังอารัญญามหิยาวันเตตามิคาอาหูเอกาชังสันนิปติงสุเวสันตเรปายาตามหิเสเวนังราธาวัฏเนสัพพามหิตังอารัญญามหิยาวันเตตาดิจาอาหูเอกาจังสันนิปติงสุเวสันตเรปายาตามหิเสเวนังราธาวัฏเนสัพพามหิตังอารัญญามหิยาวันเตตามิคาอาหูนาสะมัญญูนิกุจิงโสเวสันตเรปายาตามหิเสเวนังราธาวัฏเนสัพพามหิตังอรัญญามหิยาวันเตตาทิจาอาหุนาสามัญโยนิโกจิงโสเวสันตเรปายาติเมเสวินังราธาวัฏเนตะมัทธังปกาเสนโตสัทธาอาหาปติยาโตราชมาโควิทิโตปุปสันทิโตวะเจเวสันตโรราชายะทายาวาเจโตตาราตโตสัตติสหัสสานิโยทิโนจารุตัสสนัสสะมันตาปาลิกาลิงสุเวสันตเรปยาตัมหิสีวินังรัฐวัฒเนโอโรทาจักุมลาจาเวสิยานาจาพรามนาสมันตาปาริงโสเวสันตเลปยาตามิสีวินังรัฐวัฒเนหาทานโรหาอานิกาธาตรติกาปฏิการกาสมันตาปาริการิงโสเวสันตเรปยาตามิสีวินังรัฐวัฒเนอาการโรติยาจามาตราเดริหัตถสุวัมมิกาโปละโตปฏิปัจิงโสเวสันตเรปยาตามิเสเวนังรัฐวัฒเนสมาคตาชานะปทานเนคามาจัสมาคตาสมันตาปลิกลิงสุเวสันตเลปายาตามเหเสวินังรัฐวัฒเนตามัทธังปกาเสนโตสัทธาอาหาเตปะวิงโสโปรังรัมมังปังหุปกาลโตราชาตานังทัตวานาคติโยกายาสะเพทาสะปัญโยสังขังโสอุปจานาติเตมุตาปกาเลก็มีด้วยภากาตังกันธานิธิตาอันว่าคาถาหลายหลากนับเลี้ยวหากปอปันอันพระจอมธรรมที่ไว้เทศนาไว้เป็นตราในมหาเวสันตราชาตกานับแต่ตัสพรกานาคาตลาบต่อเต่านครการก็บังคมสมเด็จสเดสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านบัดนี้คาถาปันนะครับก็เทศนาธรรมบรมวลเรียบร้อยในเมตตาท่านพระมหานารากรสำนักวัดพระสิงห์วรมหาวิหารสำนักพระสิงห์หลวงเมตตาแสดงธรรมบรมวลเรียบร้อยบัดนี้ไปเอาศรัทธาทุกท่านเลยนะครับช่วยกันอยู่บนวิหารเนี่ยคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มคนสาวมาประเคนกระถาปันเจิญครับช่วยกันเลยลุกเลยลุกเลยช่วยกันศรัทธาที่อยู่บ้านแม่ยุพินหลายๆท่านเลยครับศรัทธาวัดโลกบุรีศรัทธาที่อยู่บ้านตั้งใจนะพนมมือไว้
เราจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสาธุ สาธุ สาธุ วันนี้จะเจิญคณะศรัทธาวัดหลวงมลีจุโคนจุดเทียนกับจุดเทียนตัวเราช่วยกันแล้วก็ท่านใดที่เดินทางมาแล้วยังไม่ได้บูชาตุงเทินตุงทองจุงชะตาราศีบูชาได้นะครับที่หน้าวิหารนี้ไปนิมนต์ละเฮปอนครับผมเกือบมรณภาพละ ยาวแก่ญาติโยมศรัทธาทั้งหลายตั้งใจญาติน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลแผ่พายบุญกุศลเป็นลำดับสืบต่อไปยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโจติราโสยถาปณิไม่มีเจ้ามูลสมณะสัทธาและมูลสัทธากนะกนาตั้งไปในและไปนอกไปในก็หมายมีท่านอาจารย์พระสิทธิวชิรานุกูลและก็คณะสงฆ์สามเณรวัดโลกโมลีเป็นเก้าหนไปนอกหมายมีเจ้ามูลสัทธาทายกทายิกาตั้งหลายทุกท่านทุกคนต่างได้สนองคงขวายน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตยวัตถุตามตั้งหลายมวลช่วงนี้มาปูจาพระธรรมเทศนาคาถาพันซึ่งเป็นคาถาพระบาลีรวมตั้งแต่การทศพรการเก้าจนถึงนครกันทวนสุดปลายปัจนี้เทศนาปริโยสาเนการแสดงธรรมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วขออานิสงส์อันเกิดจากการฟังคาถาพันก็ดีอันเกิดจากการถวายปัจจัยบูชาพระธรรมเทศนาก็ดีขอเป็นบุญเป็นกุศลได้อุทิศไปหาพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมิตรเกิดสหายครูประชาจารย์เจ้ามีเจ็ดเจนขกุลเป็นเก้าเจนขกุลเป็นแดนแสนเจนขกุลเป็นขนาดสัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายที่อยู่พื้นฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินสัตว์ตีนสองตีนและสัตว์อันหาตีนบ่ได้จงมาปัตตาอนุโมทนากับเจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายและก็ขอให้เจ้ามูลศรัทธานับนี้ต่อวันไปหน้าจงเจริญไปด้วยโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามอยู่ให้มีใจไปตามใดขอให้มีแต่โจกแต่ลาภผ้าแปรจะหน้าฆ่าซึกซัดตะลูมูมานแล้วก็ขออานิสงส์แห่งคาถาพันตั้งแต่การทศพรกันแรกจนถึงนครกันสุดท้ายจงได้มาปิกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทั้งหลายแม้นึกขึ้นผาธนาสิ่งใดขอสมความปรารถนาจุอย่างจุประการขอเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขะพละอธิปไตยะอโลกยะลาภสักกาละขอให้มั่งบุญปุ่นเต้าด้วยกันจุท่านจุคนนั้นจงจักมีใจยะตุพระวังใจยะมังกลังใจยะโสถีพระวันตุโวสัพปิติโยมิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะตวันตารโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมเทศนาตานังอุติสตานังนิพพานังปะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุวันตามิพันเตสัมปังอาปาลาทังกามาทาเมพันเตมยะตังปุญญังสามินาอนุโมติตัมพังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุในนามคณะกรรมการก็ขอบพระคุณพระมหานรากรสำนักวัดประสิงห์หลวงเมตตาแสดงธรรมคาถาปันบรมวลเรียบร้อยขอบคุณครับ
ลำดับนี้ไปจะได้ฟังธรรมอานิสงส์มหาเวสสันดรชาดกกับเรียนกราบราตนานิมนต์ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ท่านดร.ดวงคำนะครับจะได้มาเอ็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาสำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่เดินทางเข้ามาในวัดโลกโมลีด้านข้างวิหารหลวงจะมีทางประทีปปูจาพระธาตุเจ้าปูจาธรรมพระเวสสันดรท่านใดจะปูจาเจิญได้ไปปูจาที่เจ้าหน้าที่กรรมการข้างวิหารหลวงท่านใดจะปูจาตุงจะตาตุงเงินตุงคำตุงจะตาชีวิตใบเกิดไปปูจาได้ในข้างวิหารสำหรับตุงปูจาชะตาปีปูจาแล้วเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วขึ้นมาแขวนปูจาต่อหน้าองค์พระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถองค์พระพุทธปฏิมาบนวิหารหลวงสำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่ขึ้นมาวิหารแล้วจะบูชาชะตาปีเกิดชวดฉลูคานทอมาลงมาเสงมาเมียมาแม่วกลากาจอโกนก็มาบูชาได้บนวิหารหลวง12นักกษัตริย์ราศีท่านใดจะบูชาธรรมไปปักหรือห่วมกับคณะศรัทธาอยู่บนวิหารหลวงได้สำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่ไปบูชาโคมแขวนบูชาที่ลานพระธาตุเจ้าเจดีย์เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็แขวนที่ลานพระธาตุเขาจะบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีขออนุญาตรถยนต์ทุกคันที่เข้ามาในวัดโลกโมลีขออนุญาตอย่าจอดซ้อนคันเด็ดขาดนะครับเพราะมีปัญหาเรื่องการจราจรเดี๋ยวท่านไม่กลับคนอื่นก็กลับไม่ได้นะครับขออนุญาตไม่จอดซ้อนคันถ้าท่านใดฝ่าฝืนนะครับทางวัดมีนโยบายการจัดการเป็นระบบนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยรถจักรยานยนต์ทุกคันพยายามจอดเข้าไปด้านในอย่ากีดขวางจราจรเด็ดขาดเราร่วมด้วยเราช่วยกันนะเพื่อความสงบนะครับในวัดความร่มรื่นนะครับสวยงามด้วยขออนุญาตรถยนต์นะครับขอย้ำเลยรถยนต์ทุกคันช่วยกันแบ่งนะครับรถยนต์ทุกคันไม่จอดซ้อนคันเด็ดขาดไม่จอดซ้อนคันเด็ดขาดนะครับถ้าจอดซ้อนคันเจ้าหน้าที่ทางวัดก็คงจะต้องไปย้ายให้ท่านนะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ไว้เลยแล้วเมื่อกี้ลงไปข้างล่างเห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดมาถึงกลางถนนส่วนด้านหน้าวัดย้ายรถเลยนะครับเข้าไปจอดด้านในนะครับช่วยกันเราต้องช่วยกันนะครับวัดเป็นของส่วนรวมวัดเป็นของส่วนรวมเป็นของทุกท่านเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับและยิ่งสำคัญเป็นประเพณีทอดงานประเพณียี่เป็งเทศมหาชาติด้วยมีผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางเข้ามาเยอะนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับเราต้องช่วยกันวัดโลกโมลีจะได้สวยงามนะอันนี้ขออนุญาตจริงๆตอนนี้ท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์เมตตาธรรมขึ้นสู่ธรรมาสแก้วธรรมาสคำแล้วนะครับบัดนี้ไปพ่อแม่ศรัทธาทุกท่านเราช่วยกันคนที่อยู่บ้านก็ตั้งใจคนที่อยู่ในวัดก็ตั้งใจละนี้ไปศรัทธาวัดโลกโมลีทุกท่านเลยลุกออกมานะครับคนสวยๆทุกท่านมาเลยครับจุดเทียนส่องธรรมมาแม่มาต้องพ่อขายช่วยกันมาเนี้ยหมู่เฮาเนี้ยวันนี้เราเป็นเจ้าภาพทุกคนมารับเทียนชนวนก่อนนะเอาเทียนนี้แล้วก็ไปจุดเลยจุดเทียนส่องธรรมคณะศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านตั้งใจนะวัดจะสวยเพราะศรัทธาช่วยปัดกวาดวัดสะอาดสวยสดหมดเศร้าหมองวัดจะเด่นเพราะประชามาประคองช่วยกันวัดมั่นคงดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตางามล้ำค่านครพิงเจ้าหน้าที่ลั่นกองจุ่มนุมเทวดาเตป่าหักเสื้อวัดโลกโมลีเสื้อบ้านหักษาหัวเวียงเจียงใหม่ลุกขะเทวดาอากะสะเทวดาอินพรหมโยมยักษ์ขุดหนักน้ำได้มาอภิรมย์จมชื่นณบัดนี้ครับสาธุองค์การสังฆาแด่พันธินทลาย
รัตนาพันแผ่วพังแก้วเจ้าตั้งสามประกาศณโอกาสกาลบัดนี้ผู้ข้าทั้งหลายอันเดินทางมาจุ่มนุมกันอยู่บนวิหารหลวงโลงอุโบสถอารามวัดโลกโมลีเดชเมืองตตินีไข่ฟังธรรมอานิสงส์มหาจารย์บัดนี้ขอกรมกราบอาราธนานิมนต์พระฤาษีพระมุนีตนวิเศษนามว่าท่านไพรกูลขคูไพบูลเจติยานุรักษ์อื่นสู่ธรรมะแก้วเตสนาธรรมโพธิวิเศษแผ่ผู้ค้าต่างหลายอันนั่งท่ากอยฟังธรรมังอาลาธนังกะโลมังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุขกามาปเตนตาอริยะเมตตายังปัสสิตุงเวสันตัลลาจันตกังสุนิตวาสัพจุนาตะเยจะสกัลลาธัมมังจาริตวเตปัญเยนาโลเกรันตันนันชาสารโวดุราสปุริสานตั้งหลายตั้งยิ่งจากฝันหมู่อันพร้อมนาอยู่ฟังธรรมจุ้งดาจำที่ถอยยังจะดกซอยเดิมอ่อนอันประเวสสันดรกันบ่เศร้าอันอาจารย์เจ้าหากสังกายนาไว้เมินนานอันนำมาจากมุกการตะวันกะว่ามีตนว่าเยจะนาดังนี้อันว่าคนตั้งหลายน้อยใหญ่มีใจมาไฟกุศลเพื่อฮือสุขแก่ตนไปนาได้หันพระเจ้าว่าจือว่าอาลิญะเมตไตรจุงแปลงใจใส่แผ่กว้างตกแต่งหางเครื่องปูจาแล้วฟังธรรมเทศนากันวิเศษอันชื่อว่ามหาเวสสันตราชอันใจโคยำบอกขาดยินดีดังพระมุนีเป็นเจ้าได้เทศนาเล่าว่าคนฝูงใดมีใจใสสะอาดได้ฟังธรรมมหาเวสสันตราชแต่เก้าเดิมอ่อนตลาดต่อเต้ารอดถึงปลายจันได้จุติตายเจียนจากละทากจากเบื้องโคนอันจักเอาตนไปเกิดยังฟังฟ้าเลิศตาวะติงสาหรือได้ไก่กามาเกิดเอากำเนิดเมืองคนสัมบัติตนก็มีจุสิ่งอันเป็นยิ่งกว่าคนตั้งหลายและนาเตสนาตัสสาวรากันทังราภิตวาเยปูเจเห็นเตเยจนาอันว่าคนตั้งหลายอันว่าตั้งหลายฝูงใดได้ปูจาเอากันตะสะพรอันใส่ดังอันพละบุญอันพาเสดปาเกิดโภคาพ้นจากพยาจุสิ่งได้สุขอันลิงยิ่งบอกขาดได้ประสาทเลิศแล้วอันประดับโดยเกี่ยวเจ็ดประการมีสัมปติเจียงขานมากกว้างดังมาจ้างงัวควายคายิงใจช่วยใจฉุกบานไข้คืนวันดังอันคุณรักษาวันเจ้าฟ้าปันแก่นางน้องลาพุทธเดปาละมีลำเลิศได้ลงมาเกิดเมืองคนอันปอนตำดนเนือสิบสิ่งก็ได้ประเสริฐโดยยิ่งผาธนาและนาหิมะวันต่างประเพตัวจุเจปูเจนเตอันว่าคนต่างหลาย
ผู้ได้มีใจผ่องแผ้วปูจาธรรมวิเศษแล้วจึงว่าหิมะปานก็มีอานิสงส์เจียงคานวิเศษพละอานิสงส์เตศมีลายจุ่งจักสบายหลายแหล่จักเงินคำแผ่มากเต้าไหลหลังเข้าดังอันและนาตานะขันตังระพิตวาปุเจนเตอันว่าคนต่างหลายหุงได้หนุ่มเท่าได้ปูจาธรรมพระเจ้าชื่อว่าตานะขันพละบุญตันตนเลิศแล้วจักมีปริวานแก้วมิตรสหายข้าหญิงใจอ่านร้อยมีวันณะซอยผิวงามมีสัมปติลามากเต้าตุกคำเจ้าเจยบันเหตุได้ตานะขันนางอันและนาวันนาปะเวสานังราภิตวาปูเจนติอันว่าคนคงได้ปูจาธรรมนั้นสว่างใสวิเศษชื่อว่าวันนาปะเวทดวงงามจักมีปัญญาลายลามอาจกลางเสวยเป็นเจ้าฟ้าจมพูจุ่มศัตรูบ่รู้กายมีสัมปติไล่ถมนานว่าฝุ่งเทวดาอยู่เฝ้าเหตุใดผู้จะทำพระเจ้าชื่อว่าวันนาประเวทนั่นแหละนาจูจักกะปะปังละเปตวาเยปูเจนเตอันว่าคนต่างหลายผู้ใดมีใจใสบ่เศร้าได้ปูชาธรรมพระเจ้าชื่อว่าจูจักกะเลิศแล้วพละอานิสงส์หลวงลายภาธนาหมายมักไฟจักของในน้อยใหญ่มวลมีจักสัมปันติบอกแก้ววิรูปแก้วบุญตาดังพระนิยาอ่อนน้อยสอนอยู่ถอยฟังกามสามีกายำรักขอดยังเจ้าหน่อยนอดพระนิยาพละบุญต่างหลายอันเกิดดังนางอมิตตานอเนากับพรามเท่าปุ่มใส่นั่นแหละนาจุลวันนังละเพตัวผู้เยผู้เจนติอันว่าคนบุญใจทั้งหลายนี่ศรัทธาใสบ่เศร้าได้ปูจาธรรมพระเจ้าชื่อว่าจุลปนอันเป็นมงคลอันประเสริฐป่าหือเกิดเจยบานโดยเหตุดังส่วนอุนตยานป่าไม้ดังสะโกกขะละใหญ่ขะละนีประดับประดาได้ดีหลายแหล่กลิ่นคันธาแผ่ลวงลามอานิสงส์ใสบ่น้อยปากาศก้อยมามานภัยทั้งหลายสัมปติลายหลังเข้ามาอายุยืนมากเต้านำนาเหตุดังใดปูจาจุลปนนั่นแหละนามหาวันนังละเพนตวาปูเจนติอันว่ายิ่งใจผู้ใดหนุ่มเทาได้ปูจาธรรมพระเจ้าดวงใสชื่อว่ามหาปนใจผ่องแผ้วก็หาดเลิกแล้วจุประการได้เจยบ้านบอกขาดสัมปติอาจเนื่องน้องจักกะหนึ่งของอันใดก็สนมสมมโนไมไฟอ้างเหตุได้สร้างและปูจาธรรมมหาปนและนาผู้มาละปับปังลามเป็นตัวปูเจนอันว่าฟูงยิ่งใจใหญ่น้อยได้มีใจไฟศรัทธาได้มาปูจาคมกล่าวยังทำกันนี้ชื่อว่ากุมาละปันอานิสงส์ปันมีมาปุณก็จะหากมีกองวัดอันใดปฏิบัติโดยตามจักมีสัมปติลายลามากวางเป็นเจ้าจ้างปราบชมพูอันใดอยู่ไกลของนายน้อยน้อมไว้ได้สมปานอนาคตการไปปนาจักหันเจ้าฟ้าเจียงอาชื่อว่าอริยเมตไตรเหตุใดผู้จะทำใจวิเศษชื่อว่ากุมาลปันฟังพระธรรมเทศนานั่นแหละนามัตสีป่าบังละเพตัวปูเจนเตอันว่าคนตั้งหลายฝูงใดหนุ่มเทา
ได้ผู้จะทำกันนี้เล่าชื่อว่ามัทธิอานิสงส์อาจได้โกรธดูบุญนั้นโสดเป็นตลาสัมปติมีมากเลือลายอายุหากยืนยาววันนะข่าวภายพองปัญญาทรงเล็งหันรู้จุอันโลกใดบ่หอนใดเครื่องขี่อันนั้นลูกเต้ามีเป็นเปิ้งที่เปิ้งต่อเต้าถึงจะลาเหตุใดบูชากันมัทธิและนาสักกะปันนางปังลาปีตัวผู้เจนเตอันว่าปุกกะลาผู้ใดได้บูชาอย่างสักกะปันใสวิเศษแม่นจักอยู่ในเขตแดนใดต้นไก่ก็ดีรักขอดอันว่าเทวดายอดย่อมรักษามีสิเนหาลายแหลปากจะแก่ผลได้เขาย่อมได้มีใจไฟห้อยได้จื่นจ้อยสดสดีเขาของมีลายลาก็ทุกยากทุกทานเหตุใดสร้างและตานกลมกล่าวพระธรรมเจ้าชื่อว่าสักกะปันนั่นแหละนามหาราชาปัปปังราปีตัวผู้เจนติอันว่าคนทั้งหลายได้บูชากันมหาราชอานิสงส์อาจนำนาเที่ยงจักปาเกิดได้เครื่องใจตันโลกของบริโภคยุอันกระลายประการเสนาหารสีเหล่านั้นสะสมมาหนักเต้าหลายเนืองนองก็โดยปรารถนาว่าเหตุใดอันใดบูชามหาราชกันอันประเสริฐนั้นแหละนาชักคัตติยะปัปปังระเพตัวปูเจนเตมนุษสาเยจนาอันว่าฝูงได้ปูชาทำกันสักกัตติอันอามิทรงผลิตมากหมู่คาศึกหากเข่งคามไผบ่นามเน่งนีบจักได้รีบได้เร็ววันเสวยสุขหากว่ามีทุกข์ก็หาบ่ได้สัมปติก็ไร้ทมนาเหตุใดปูชากันสักกตินั่นแหละนานารักกันทางราพีตัวผู้เจนตึงอันว่าปุกกะละยิ่งใจหุ่นใดก็ดีมีศรัทธาผ่องแผ้วได้ปูชาแล้วยังนครกันพระละบุญตันอันประเสริฐอานิสงส์หลวงลายแม่นกระเน่งหมายใครได้ย่างเข้าของโลกตายอันใดบ่หนีไกลจากธรรมแล้วย่อมผสมกรรมบักกันไพธาธนาจักเป็นใหญ่ในโลกาเป็นพญาเจ้าฟ้ายศอากลาหรือเรื่องสัมปติเนืองหลายลาคนน้อยหากได้ปูชามีอายุวะภาษามากเต้า120 กว่าเขาเป็นประมาณมีค่ายิ่งใจมากใจบ่ฮือใดอ่อนสวัสเดเหตุศรัทธามีบอกขาดปูชาธรรมมหาจาเดิมอ่อนชื่อว่ากันนครสุดซอยบ่น้อยเลยนาปูชาปะเกเตจะยินดีตุกติเตนะปุญญาสะปะเกอันว่าสังฆทายนาอาจารย์เจ้าแต่ก่อนเป็นเช่นกุมรเดิมมาได้เทศนากล่าวไว้ว่าคนใหญ่ยิ่งน้อยยิ่งใจมีใจใสสะอาดละเว้นขาดบาปกรรมได้ปูชาธรรมวิเศษชื่อว่าธรรมมหาเวสสันตละละนี้เล่าหูนั้นก็จักได้เป็นเจ้าคนในคนมีลี้ผลหลายหลากมีอานุภาพมากเหลือหลายมีจ้างม้าย้ายหลายแหล่ดังกองก้องนันตะเตลีปันเกาลูกมีอ่านใดเพียภาพมีบ่ไล่ลายลามีเนื้อตนอันงามลำเลิศสัมปัตติเกิดหลวงลายเล่มเงินลายคำออกยาย้ายลายแหล่มีจุกแง่บุรีเขาสารมีลายลาเขาเปลือกมากเต็มสางบ่ปกบางสักเพื่อบ้านเมืองเรื่องไรยาทากาละในกาละเมื่อใดดังอ่าน
ตถาในกาลยามนั้นอันว่าเจ้าพระอริยตนอันพระเสริฐหากจักลงมาเกิดในโลกลาสมปานกลาดรัฐพญานำดันดังมวลหมู่โลกเข้าสู่มหาเนรปานมันหือตานบ่ขาดมีศีลสะอาดรักษามันภาวนาไปใจจักหือได้สุขีสวัสดีคำเจ้าได้หันหน้านอนเอาชื่อว่าอาริยะเมตไตรหือใดไกลจากไผมันลอดแก้วเวียงยอดแก้วมหาเนรปานั้นแล่นนาเทศนาวาสาเนสาธิกาธรรมเทศนาโสติปฏิปลาตินิปุนิงสุภหุจนาในเมื่อแล้วธรรมเทศนาอันพระพุทธเจ้าหากได้เทศนาอันว่าคนดังหลายมวลหมู่ก็ได้ถึงยังโสตาสกิตาคาอนาคาและอรหันตาตามบุญสมปานแห่งตนได้กตาติการกันมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลมหาเวสันตระอานิสังสังกาถากิญาอันเทศนายังมหาเวสันตรราชก็บังคมสมเลสาเดสาธุสาธุสาธุพ่อแม่ศรัทธาทำสุดสวยทำการทวนซีอานิสงส์มหาเวสสันดรชาดกบรมวลเรียบร้อยได้เมตตาธรรมท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ประธานสงฆ์วัดโรงโมลีก็เทศนาธรรมบรมวลเรียบร้อยบัดนี้จะได้เกณฑ์ถวายปูจาธรรมคณะศรัทธาวัดโรงโมลีวันนี้เป็นคณะศรัทธาวัดพ่อแม่ศรัทธาตัวเนอร์อยู่ที่ต่างบ้านเดี๋ยวจะได้รับปอนนะครับรับปอนรับศีลรับปอนมงคลนะครับศรัทธาช่วยกันเลยครับช่วยกันมาลุกกันเลยช่วยกันครับผมศรัทธาช่วยกันเนอศรัทธาช่วยกันเดี๋ยวรวมแล้วก็อันนี้การสุดท้ายแล้วนะครับการสุดท้ายในคืนนี้วันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา7 โมงเช้าเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นติ6 โมงครึ่งพร้อมกันนะครับฮับก่อนเอาไปประเคนศรัทธาที่อยู่บ้านศรัทธาที่อยู่บ้านก็พนมมือขึ้นสาธุขาธุสาธุวันนี้ครูบาเจ้าหลวงสำนักวัดโลกโมลีมาเทศเองเนอะเพราะฉะนั้นศรัทธาทุกท่านฮับปอนครับแม่น้อยใส่เพิ่มอีก2 ปันกันใส่เพิ่มอายุมั่นขวัญยืน110 120เอา200ไม่น้อยไม่น้อย200น้อยทำบุญพิเศษลำนี้ไปฮับปอนศรัทธาตั้งบ้านตัวฮับปอนครับโมทนากับไม่น้อยทำบุญพิเศษพระมหาเมรุแสนยอดซึ่งจากไป4 ปีแล้วได้มาฟังธรรมเดี๋ยวเมื่อคืนนี้ก็มาหาไม่น้อยก็ได้เนาะตั้งใจกรวดน้ำดีและบัดนี้ศรัทธามวลหมู่ตั้งหลายอันไม่มีสมาธิศรัทธาท่านเจ้าคุณสิทธิเจติยานุกูลได้เป็นเก้าเป็นประธานในนามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีได้สนาศรัทธาวัดโลกโมลีที่ใกล้ได้มาปูจายังธรรมเทศนาชื่อว่าอานิสงส์แห่งพระเวสสันดรได้เทศนาจบไปแล้วขอเป็นพระบุญกุศลไปถึงก็เกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรของท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ล่วงลับดับขันลงไปแล้วญาติโกโหติกาญาติทั้งหลายและขอบุญกุศลไว้แผ่เทวุเทวดาสามัญจอมเงินที่อยู่ที่อาศัยของทุกท่านทุกคนตลอดถึงเทวุเทวดาวโลกลีเจ้าวัดสุทรงสามเณรเจ้าเมืองเชียงใหม่ที่สร้างโลกลีทุกโจรทุกองค์จงได้ปัตตานุโมทนาในการแสดงธรรม
มหาราชเวสสันดรชาดกในวันพรุ่งนี้ทั้งวันเพื่อเป็นบุญเป็นมหากุศลขอท่านทั้งหลายได้มีแต่ความสุขความเจริญได้อยู่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมในที่สุดได้ฟังธรรมเทศนาจบแล้วขอได้ไปเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเหมือนกันทุกคนและมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นยืนยาวนั่นจุงจักมียะถาวริวหาปุราปริเปรนเดสาขลังเอวะเมวะตูทินังเปตานังอุปกปติเอชิตังบาเดตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะถามณีโชติรโสยะถาสปิติโยวัชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตอวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโอสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุทุกท่านแผ่เมตตาสงบนิ่งสักครู่ตั้งใจอุทิศบุญและกุศลคือกับเทวาอาหักเสือวาเสือวาเสือบ้านบรรพชนบรรพบุรุษที่ก่อร่างสร้างอารามวัดโลกโมลีจู่ตนจู่องค์จะได้มาฮับส่วนบุญส่วนกุศลณบัดนี้สงบนิ่งสักครู่ครับครับพอสมควรแก่เวลาก็แผ่เมตตาพร้อมกันนะครับอิตังตานากัมมังนิปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังลากัมมังนิปานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาใจโยโหนตุโนนิจังยังกินจิงกุสาลังกาตัมพังกัมมังสัมเพยิอาเมยิกาตังปุญญังโนนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวาอาสามิงทาเนอันติงกัมตาติกายุกตาสันตาโอนตุสัมภะตานังสุขีอันตานังปาลิหาลันตุมาตาปินตาสุขีตาโอนตุทุกขามุนจันตุสัมเพยันตังกาสุขีตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมเพอายันตังกาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมเพปิสาสัมเพยัคขาสัมเพเปตาสุขีตาโอนตุทุกขาสัมเพนังคันตาสุขิตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมเพเทวาสุขิตาโอนตุทุกขามุนจันตุสัมเพอาจาริยุปัจจยาสุขิตาโอนตุทุกขาภามุนจันตุสัมปะสัมปตินังสามิชันตุโววันตามิพุทธังสัมปังเมโตสังฆามาตาเมปันเตวันตามิธัมมังสัมปังเมโตสังมาตาเมปันเตวันตามิสังฆังสัมปังเมโตสังฆามาตาเมปันเตวันตามิกุลุอุปัชฌาจาริเยสัมปังเมโตสังฆามาตาเมปันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังมานาเมปันเตวันตามิอารามิปันตาสีมายังสัมปังเมโตสังฆามาเมพันเตวันตานิเจติยังสัมปันสัมปันธาเนสุปันติติตาสลิลาธาตุมหาโพธิพุทธาลูปังกาลังสันตานาคาโลเกเทวาโลเกภามาโลเกจัมพูดิเปลังกาดิเปสลิลาธาตุโยเกสาตุโยอะระหังสัทธาตุโยเจติยังกันทากุติงกาตุลาสิติสาหาเสธรรมะเดสัมเปสังปาตาเจติยังอาหังวันดามิสัมพันโสกราม
ทุกท่านหันหน้าไปทางท่านพระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์วันตาน้อยขอขมาไปด้วยกายวาจาใจเพื่อเป็นบาปเป็นกรรมหน้าบัดนี้วันตามีพันเตสัมปังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมทิตังพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิขอท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกรูปทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุขออนุญาตแจ้งกำหนดการวันพรุ่งนี้นะครับคณะศรัทธาทุกท่านฟังแรกอยู่ที่บ้านด้วยวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่27พฤศจิกายน2566ในเวลาประมาณ 7 นาฬิกาภาคเช้ามีการแรกคือทศพรคนเกิดปีหนูเรียนเชิญนะครับการที่2เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 โมงหิมพานต์คนเกิดปีวัวฉลูการที่3 9 โมงถึง 10 โมงทานการคนเปิดปีขานเสือลำดับไปนะครับ 10 โมงถึง 11 นาฬิกาวันณประเวศคนเกิดปีเถาะกระต่าย 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาชูโชคคนเกิดปีงูใหญ่หรือมะโรง12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาจุลปนมะเสงงูน้อย13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกามหาปนปีแม่เมียม้า14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา30กุมารลับบันมะแม่แปะ15 นาฬิกา30ถึง 16 นาฬิกามัดสีคนเกิดปีลิงหรือปีวอก16 นาฬิกาซาวถึง 17 นาฬิกาสักกบันเกิดปีไก่ละกา17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกามหาราชคนเกิดปีหมา18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาชักกษัตริย์คนเกิดปีกุลช้าง19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานครกันมาเสวยรวมชะตากุปีหลังจากนั้น20 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา30อานิสงส์ทางประทีปอันนี้กำหนดการวันพรุ่งนี้ทุกท่านสดับรับฟังอยู่ทางบ้านก็เจิญคณะศรัทธาที่อยู่ในวัดพรุ่งนี้เราเจอกัน6 โมง 45 นาทีพร้อม7 โมงเริ่มครับผมวันนี้ขออนุโมทนาบุญกินบุญทานขอมีแต่ความสุขขอมีแต่ความสุขขอมีแต่ความสุขหลับอยู่ในวัดโลกมรีขอให้รวยๆนะครับทุกท่านทุกคนด้วยเถิดตื่นเจ้าครับขอบคุณครับผม